เป็นเวลาบ่ายโมงของวันที่3 สิงหาคมอาตมาพระราชธรรมเจติยาจารย์เจ้าวาดวัดธรรมมงคลหรือเรียกชื่อง่ายๆว่าหลวงพ่อวิริยังเป็นชื่อเดิมเกี่ยวกับเรื่องที่จะพูดในวันนี้หรืออธิบายธรรมะเพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันธรรมสวนะมีอยู่วันหนึ่งที่หลวงปู่มั่นเป็นวันมาฆบูชาคราวนั้นท่านได้ประกาศให้ประชาชนว่าวันนี้หลวงปู่มั่นจะแสดงธรรมประชาชนนั้นกระหายอยากจะฟังธรรมของหลวงปู่มั่นเต็มที่ได้พากันหลั่งไหลมาไม่ทราบว่ามาจากไหนบ้างเต็มศาลาใหญ่อันนี้เหตุเกิดขึ้นที่บ้านโคกนามนตำบลตองโขบอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครเมื่อคนมาก็คงจะมากกว่าที่มานั่งอยู่ที่นี่แล้วท่านก็เรียกอาตมาในสมัยนั้นอายุ22 ปีไปอยู่กับท่านได้ประมาณ6 เดือนแล้วก็เรียกพระอาจารย์มหาบัวเมื่อเรียกทั้งสองมาแล้วท่านก็มีคำสั่งบอกว่าทั้งสองเทศให้โยมฟังแล้วท่านก็เดินหายเข้าไปในห้องนั้นหมายถึงว่าเป็นศาลาซึ่งอาตมาไปเห็นแล้วก็บอกให้เขาช่วยกันอนุรักษ์ไว้ในปัจจุบันแล้วก็ห้องธรรมาสน์ที่กำลังเทศนั้นอยู่ติดกันกับห้องของท่านอยู่ข้างในเราทั้งสองคืออาตมากับพระอาจารย์มหาบัวหรือหลวงตาบัวที่บ้านตาดอยู่2 องค์ต่างองค์ก็ต่างหันหน้ามองดูกันว่าเราจะเอายังไงดีเพราะว่าเราจะต้องมาเทศต่อหน้าท่านปรมาจารย์ซึ่งเราก็เพิ่งมากันใหม่ๆอะไรจะเกิดขึ้นทั้ง2 องค์ก็เรียกว่าตัวสั่นแต่ว่าในฐานะที่อาจารย์มหาบัวอาวุโสก็ต้องขึ้นก่อนพอท่านขึ้นไปเทศปรากฏว่าไม่ทราบว่าท่านเทศว่าอย่างไรอาตมาก็คงจำไม่ได้เพราะเป็นเวลานานแล้วแต่รู้สึกว่าหวาดเสียวเทศอย่างที่เรียกว่ากลัวอย่างมหาศาลพอท่านลงมาแล้วท่านก็ยิ้มได้ท่านก็บอกว่าวิริยังเอาแล้วนะก็ไม่เป็นไรหลวงพ่อก็ต้องขึ้นไปเทศในขณะที่เทศนั้นลืมไปว่าเรากำลังอยู่ต่อหน้าหรือว่าหลวงปู่มั่นกำลังนั่งฟังเราเทศอยู่ในขณะนั้นปรากฏว่าตัวเนี่ยมันไม่เป็นตัวของเราเองคือตัวเบาเมื่อหลวงปู่ท่านเทศว่าหนทางกลางเราก็จะต้องเอาคำของท่านทั้งหมดที่ท่านเทศให้อาตมาฟังเนี่ยนำเอามาพูดหมดตั้งแต่ต้นจนกระทั่งสุดท้ายหมายความว่าหนทางกลางคือทางพอดีหนทางกลางเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาคือโยมจะฟังออกหรือฟังไม่ออกก็ไม่ทราบแต่ว่า
หลวงปู่ท่านเทศอย่างนั้นหลวงพ่อก็ต้องเทศตามเมื่อเป็นเช่นนั้นจึงหายการประหม่าว่าเราเป็นผู้แทนท่านเทศถึงเรื่องมัชฌิมาปฏิบัติจนกระทั่งจบตื่นเช้าขึ้นมานึกว่าจบแล้วก็แล้วกันท่านเรียก2 องค์ไปหลวงพ่อนั่งอยู่ซีกหนึ่งอาจารย์มหาบัวนั่งอยู่ซีกหนึ่งท่านบอกว่านี่วิริยังเธอนี่มีความสามารถเพราะว่าเราเทศยังไงแกก็เทศอย่างนั้นได้แล้วท่านหันไปพูดกับอาจารย์มหาบัวบอกว่ามันยังตื้นเกินไปว่างั้นในที่สุดเราก็ได้ฟังเท่านี้การที่อาตมาเนี่ยไปอยู่กับหลวงปู่มั่นในระยะเวลา4 ปีซึ่งเป็นระยะเวลาที่ได้ฝึกทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าในสมัยนั้นก็เป็นเวลาที่อายุยังหนุ่มคืออายุ22คราวนั้นหลังจากที่ไปจำพรรษาที่บ้านนามนคือจากตองโขบแล้วก็ไปบ้านนามนนั้นก็ออกจากตองโขบไปบ้านนามนก็จะสัก2-3 กิโลได้ก็พอดีมีงานใหญ่ซึ่งเป็นงานที่หลวงปู่มั่นท่านก็ไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้นั่นคืองานพระราชทานเพลิงศพหลวงปู่เสาที่จังหวัดอุบลเมื่อมีงานขึ้นอย่างนี้บรรดาพระอาจารย์ต่างๆก็ได้มารวมประชุมกันที่บ้านนามนจำนวนเท่าไหร่ก็ไม่ทราบแต่ว่าเยอะหลวงปู่สิงห์หลวงปู่เทศหลวงปู่สารหลวงปู่ขาวหลวงปู่กงมาหลวงปู่ฟั่นหลวงปู่อ่อนก็นับไปที่เท่าที่จำได้หลวงปู่หลุยอย่างนี้เป็นต้นก็รวมกันแล้วไม่ต่ำกว่า50 องค์บรรดาพระอาจารย์ผู้ใหญ่เป็นผู้น้อยหรือเรียกว่ารุ่นล่าสุดก็คือหลวงพ่อนี่เองเรียกว่านั่งอยู่ปลายแถวแล้วก็นัดวันเรียบร้อยแล้วก็ออกเดินจากออกเดินจากบ้านนามนเนี่ยต้องการที่จะไปจังหวัดอุบลราชธานีทางมีหลายคนที่เขาออกค่าเครื่องบินออกค่าอะไรให้ว่าหลวงปู่ไม่ต้องเดินท่านก็ไม่เอาท่านจะเดินเอาในที่สุดทุกองค์ก็ไม่มีใครกล้าขึ้นเครื่องบินไม่มีใครกล้าขึ้นรถยนต์แล้วก็ต่างคนก็ต้องต่างเดินแต่ว่าท่านแบ่งออกเป็น2 คณะแรกให้หลวงปู่สิงห์เป็นหัวหน้าเดินไปก่อน20 องค์คณะที่2ตามท่านไปอีก30 องค์คณะที่2นี่ก็คือหลวงพ่ออยู่ในคณะที่2เดินจากบ้านนามนเนี่ยไปที่อำเภอนาแกจะต้องไปพักที่นั่นไปพักที่วัดอาจารย์สนท่านอาจารย์องค์นั้นที่ท่านไปสร้างวัดท่านชื่อว่าสนว่าอาจารย์สนไปพักที่นั่นแล้วในที่สุดทั้ง50 องค์ก็ได้ไปพักที่วัดอาจารย์สนคือที่นาแกกันเมื่อไปพักที่นั่นแล้วท่านก็มีคำสั่งเป็นครั้งที่2บอกว่าทุกคนจุดหมายปลายทางจังหวัดอุบลใครจะไปยังไงได้ไปเลยแต่ห้ามไปกับเราท่านว่าอย่างนั้น
แล้วก็ทุกคนก็นิ่งเงียบในที่สุดท่านก็บอกว่ามีคนที่ติดตามเราได้เพียงองค์เดียวคือวิริยังทุกคนต่างก็เงียบทุกองค์ก็บอกว่าผมก็จะไปกับหลวงปู่คนนี้ก็จะไปบอกว่านี่คือคำสั่งใครจะไปไม่ได้นอกจากวิริยังเพียงองค์เดียวไปกับเรานอกนั้นให้จุดหมายปลายทางคือจังหวัดอุบลนั่นเองที่เป็นปฐมต้นเหตุของการเดินธุดงค์2 ต่อ 2กับหลวงปู่มั่นสำหรับหลวงพ่อเนี่ยเพราะอะไรถึงได้เป็นเช่นนั้นเพราะว่าหลวงพ่อเป็นผู้อุปถากมาตั้งแต่ต้นเมื่อเข้าไปอยู่กับท่านคิดว่าครั้งแรกเนี่ยหลวงพ่อเคยเล่าไว้ในที่นี้แล้วก็คงจะต้องไม่ซ้ำอีกในเมื่อได้เป็นอุปถากสมัยนี้ก็เรียกว่าทศ.เพราะฉะนั้นมีอะไรตื้นลึกหนาบางไม่ว่าจะเป็นธรรมะที่เรียกว่ามุตโตไทยหรือประวัติหลวงปู่มั่นก็ต้องเกิดจากอาตมาทั้งนั้นเป็นผู้ที่ไต่ถามข้อความต่างๆเท่าที่ประวัติที่เขียนเอาไว้นอกจากเขียนประวัติแล้วที่เขียนธรรมเทศนานั้นมุตโตไทยถือว่าเป็นหลักเรียกว่าเป็นแก่นถ้าเราพิจารณาดูให้ดีถ้าใครได้อ่านหนังสือมุตโตไทยแล้วอย่าอ่านไปเลยอ่านแล้วให้ทบทวนกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งและทบทวนมาอีกครั้งหนึ่งจะรู้ว่าการปฏิบัติตั้งแต่ต้นจนถึงที่สุดคือเรานั่งสมาธิกันอยู่ทุกวันเนี่ยเราต้องการผลที่ออกมาให้ดีที่สุดนั่นก็คืออยู่ที่หนังสือมุตโตไทยเมื่อหลวงพ่อได้รับสิทธิที่จะไปกับท่าน2 ต่อ 2ก็เดินตั้งแต่นาแกแล้วก็มีโยมคนหนึ่งสติบ้องเป็นคนหาบบริขารหาบบาตรไปเดินไปวันแรกก็ผ่านเขาเรียกว่าทุ่งใหญ่ทุ่งอะไรก็ไม่รู้แต่ทุ่งนาทุ่งจำปานาแกเขาเรียกว่าทุ่งจำปานาแกต้องเดินกันทั้งวันกว่าจะพ้นทุ่งนั้นได้เรียกว่าตากแดดพอตากแดดร้อนเข้าท่านก็หันมาถามหลวงพ่อว่าวิริยังว่าไงเหนื่อยยังบอกไม่เหนื่อยเดินเท่าไหร่ก็เอาได้นี่หมายถึงว่าท่านทดสอบว่าการเดินหรือว่าการทำอะไรเนี่ยจะมีจิตใจวอกแวกหรือเปล่าเห็นต้นไม้ต้นหนึ่งดีใจท่านพาก็ไปแวะแล้วก็แวะพักที่ต้นไม้นั้นเมื่อแวะพักที่ต้นไม้อาตมาก็ต้องเข้าไปบอกว่าต้องไปถ่ายทุกข์แล้วอย่างนั้นคือต้องไปถ่ายทุกข์ขอโอกาสท่านเดินเข้าไปถ่ายทุกข์เสร็จพอถ่ายกลับคืนมาท่านก็รู้เลยว่าเราเนี่ยไปถ่ายแล้วไม่ถูกต้องตามวินัยผิดวินัยข้อไหนท่านบอกว่านี่เวลาถ่ายแล้วมันต้องล้างต้องมีน้ำล้างถ้าไม่มีน้ำล้างผิดวินัยเราก็นึกว่าเดินเราตะพายน้ำเฉพาะรับประทานเฉพาะฉันก็แย่แล้วยังจะเอามาชำระอีกมันก็ชักจะมากไปก็เลยไม่เอาน้ำไม่ได้ล้างท่านก็มาดุเอาแล้วในที่สุดนั่งอยู่ที่ใต้โคนต้นไม้ท่านก็นั่งอบรมว่าการที่เราจะทำเพื่อความเจริญของพุทธศาสนาเราต้องทำตัวของเราให้เจริญก่อนหมายถึงว่า
เราจะต้องดูว่าตัวของเรานี่มันบกพร่องตรงไหนปฏิบัติบกพร่องเรียนบกพร่องความคิดบกพร่องหรือว่าการติดต่อเชื่อมโยงต่างๆบกพร่องท่านก็อธิบายในที่สุดท่านก็ย้ำลงไปบอกว่าเธอต้องการอยากจะเผยแพร่พุทธศาสนาเธอต้องเอาเศรษฐกิจนำหน้าท่านก็ว่าอย่างนั้นแต่เราก็ไม่รู้ว่าเศรษฐกิจมันคืออะไรอย่างนี้เป็นต้นเสร็จแล้วลุกจากที่นั่นไปเดินอีก4 ชั่วโมงเดิน4 ชั่วโมงนี่ไปถึงบ้านต้องเราก็ไปพักที่บ้านต้องพอพักบ้านต้องเสร็จแล้วท่านก็ให้อาตมาเนี่ยจัดเราก็จัดที่ให้ท่านพักแล้วเราก็มาจัดเองเมื่อมาจัดเองเราก็นึกว่าถึงยังไงเดินมาตั้ง4 ชั่วโมงแล้วท่านคงไม่เดินจงกรมท่านคงให้เราพักเตรียมพักเต็มที่พอจัดที่เสร็จแล้วที่ไหนได้ท่านออกเดินจงกรมทั้งที่เดินมา4 ชั่วโมงแล้วเราก็ต้องเดินจงกรมด้วยก็นึกว่าท่านจะเดินสักกระเดียวสัก4-5 นาทีก็หยุดเดินอีกเกือบชั่วโมงหนึ่งถึงได้พักพอพักเสร็จแล้วหลวงพ่อก็ต้องไปบีบนวดตามปกติถึงจะเหนื่อยเท่าไหร่ก็ต้องบีบนวดในขณะนั้นท่านก็บอกว่าเหตุผลอะไรที่เราต้องให้เธอมากับเราองค์เดียวเนี่ยเหตุผลอะไรเหตุผลก็คือเราจะบอกให้ว่างานที่จะต้องทำในอนาคตอันดับแรกคือการเข้ามาอยู่กรุงเทพอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็มีงานที่จะต้องไปทำงานต่างประเทศและจะต้องมีงานต่างๆที่จะต้องแนะนำแล้วก็วางหลักการให้คนทั้งหลายเนี่ยเข้าใจว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยมีความดีอย่างไรท่านก็อธิบายให้ฟังว่าเช่นอย่างว่าเมื่อหลวงพ่อมาอยู่ที่กรุงเทพครั้งแรกคนในกรุงเทพนี้เขาจะไม่รู้จักว่าหลวงปู่ฟั่นคือใครหลวงปู่อ่อนคือใครหลวงปู่แหวนคือใครหลวงปู่เทศคือใครไม่มีใครรู้จักพระทั้งหลายทั้งปวงทุกองค์เหล่านั้นได้มาที่วัดธรรมมงคลในสมัยที่วัดธรรมมงคลสร้างครั้งแรกไม่มีใครรู้จักสักเดินออกไปบิณฑบาตก็เหมือนพระปกติเวลากลับคืนไปฉันก็ปกติเวลาท่านมาพักอยู่5 วัน15 วันก็ปกติไม่มีใครไปหรือไม่มีใครกระตือรือร้นเพราะเขาไม่รู้ว่าพระท่านเหล่านี้ได้ทรงคุณวุฒิอย่างไรบ้างจวบจนกระทั่งอาตมานั้นมาอยู่ที่วัดธรรมมงคลปีที่1ที่2และที่3ปรากฏว่ามีคนมาไต่ถามว่าทำไมท่านจึงมาอยู่และท่านได้เป็นลูกศิษย์ใครและท่านทำไมปฏิบัติไม่เหมือนกับคนอื่นในที่สุดหนังสือพิมพ์ไทยรัฐก็นำเอาไปลงอาตมาก็ให้ข้อเขียนบอกว่าการปฏิบัติเหล่านี้นั่นอาตมานี้เป็นผู้น้อยด้วยซ้ำไปอาจารย์ผู้ใหญ่ยังมีอีกเยอะต่อจากนั้นมาผู้คนจึงได้รู้จักพระอาจารย์เหล่านี้ขึ้นหลวงพ่อคิดว่าน่าจะเป็นเหตุผลอันหนึ่งที่ท่านบอกว่าวิริยังเธอจงไปอยู่กรุงเทพถ้ามิฉะนั้นแล้วลูกศิษย์หลวงปู่มั่นจำนวนมากที่ทรงคุณวุฒิคนก็จะไม่รู้จักจากนั้นมานี่ไม่ต้องห่วงพอท่านเข้ามากรุงเทพเนี่ยคนจะแห่เข้าไปเต็มเลยก็เพราะว่าทุกคนได้รู้แล้วว่า
ท่านเป็นผู้ทรงคุณวุฒิจากนั้นก็เดินไปที่พระธาตุพนมไปถึงพระธาตุพนมไปพักอยู่ที่วัดอ้อมแก้วแล้วก็ไปไหว้พระธาตุพนมเมื่อไปไหว้พระธาตุพนมท่านก็เล่าให้ฟังว่าแต่ก่อนนั้นเมื่อท่านเดินธุดงค์กับหลวงปู่เสาคืออาจารย์ของท่านและก็ท่านมาที่พระธาตุพนมเนี่ยไม่มีใครมาไหว้พระธาตุพนมมีแต่เถาวัลย์ปกคลุมเหมือนกันก็ว่าเจดีย์ร้างอย่างนั้นแหละเมื่อท่านลูกศิษย์กับอาจารย์ไปนั่งสมาธิอยู่ที่พระธาตุพนมนั้นปรากฏเห็นแสงสว่างรุ่งโรจน์มาในตอนตี 3แล้วในตอนประมาณสัก2 ทุ่มกว่าจะสว่างออกจากพระเจดีย์องค์นั้นพระธาตุพนมแล้วพอตี 3นี่จะกลับคืนมาอย่างนั้นทุกวันท่านก็สงสัยพิจารณาท่านก็ทราบว่าที่นี่เป็นพระบรมธาตุที่แท้จริงท่านจึงได้ประกาศชาวบ้านบอกให้ชาวบ้านเนี่ยมาช่วยกันถางป่าเนี่ยในครั้งนั้นมีแต่พระเจดีย์คือพระธาตุพนมเนี่ยล้างพระก็ไม่มีวัดก็ไม่มีอย่างนี้ในสมัยที่ท่านไปธุดงค์และท่านเล่าให้ฟังเมื่อท่านได้ทำเสร็จถางเสร็จปรับปรุงสถานที่เสร็จท่านก็ทำมาฆบูชาพาญาติโยมทำมาฆบูชานับแต่นั้นมาพระธาตุพนมก็เป็นที่รู้จักคนทั้งหลายก็ได้ไปนมัสการกันในที่สุดท่านหลวงปู่ท่านก็คิดว่าเวลานี้ใกล้เวลาที่จะถึงงานศพแล้วเราจะต้องไปโดยรถยนต์ซะแล้วเดินไม่ทันสมัยนั้นก็มีรถยนต์ที่ใส่อะไรก็ไม่รู้วิ่งไปด้วยถ่านวิ่งตั้งแต่นครพนมไปถึงจังหวัดอุบลเนี่ยใช้เวลาตั้งเกือบ2 วันต้องค้างกลางทางรถยนต์วิ่งวันเดียวไม่ถึงเขาเรียกรถใช้ถ่านรถยนต์แต่ใช้ถ่านเป็นสมัยสงครามเมื่อไปถึงที่นั่นก็ปรากฏว่ามีพระอาจารย์ที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นนี่ทั้งหมดเท่าที่ได้สำรวจดูแล้วมีประมาณ 1,200 องค์อาตมาเองเป็นผู้ที่เป็นเจ้าบัญชีที่เขียนลงไปว่านี่คือลูกศิษย์หลวงปู่มั่นนี่คือลูกศิษย์หลวงปู่เสาอะไรอย่างนี้ก็รวมกันทั้งหมดได้ 1,200 กว่าองค์ในขณะที่อยู่ที่นั่นท่านก็เทศเรียกว่าเทศเต็มที่กลับมาจากที่ทำงานศพแล้วครั้งนั้นคิดว่าในเรื่องของงานศพนี้ก็เคยได้พูดและเคยได้พูดเอาไว้แล้วก็คงจะไม่พูดอะไรมากจากนั้นก็กลับมาก็คือกลับมาที่บ้านนามนอีกตามเดิมคือกลับมาที่เก่าเมื่อกลับมาบ้านนามนจำพรรษาในพรรษานั้นเองที่กลับจากหลวงปู่เสาที่ทำพระราชทานเพลิงศพหลวงปู่เสากลับมาในปีนั้นแหละเป็นปีที่หลวงพ่อได้เขียนมุตโตไทยคือปีที่มาจำพรรษาอยู่บ้านนามนและทีนี้ในพรรษานั้นก่อนแต่ที่จะเข้าหลังจากพรรษาท่านก็บอกว่าวิริยังเธอจงไปทดสอบความสามารถที่บ้านห้วยแคนคือบ้านพวกส่งเขาเรียกกันว่าโซ่หรือส่งอะไรอย่างเงี้ยถ้าหากว่าไปพัฒนาบ้านนี้ได้เธอจะไปไหนในโลกเนี่ยจะไปได้ทั้งหมดแต่ว่าการที่ไปนั้น
ไม่ต้องเอาอะไรไปกรดกระมุงเท่านั้นเองไม่ต้องมีอะไรตัวเปล่าๆแต่ว่าต้องไปทำชาวบ้านนี้ให้มีฐานะดีให้ได้เพราะว่าในสมัยนั้นชาวบ้านห้วยแคนเนี่ยเป็นบ้านที่ยากจนที่สุดแล้วก็เป็นบ้านคุถราชทางโน้นเขาเรียกว่าขี้โม้พวกคุถราชเข้าไปในเมืองเนี่ยถ้าเขาเห็นว่าคนบ้านห้วยแคนมาเขาจะหลีกหนีไกลเขาจะไม่ค่อยให้เข้าร้านเขาเพราะเป็นคนที่น่ารังเกียจสกปรกด้วยยากจนด้วยเมื่อเป็นอย่างนั้นท่านก็ใช้ให้หลวงพ่อเนี่ยไปองค์เดียวบอกว่าไปทรมานพวกนี้ให้สำเร็จอาตมาก็ไม่มีขัดคำสั่งเมื่อท่านสั่งอย่างนั้นก็ต้องเดินออกไปมีบาทลูกเดียวกดคันหนึ่งก็เดินไปพอไปถึงก็ไปถามเขาว่านี่โยมที่นี่มันมีที่ไหนที่มันเขาเรียกว่ามันแข็งหรือว่าผีดุทางภาคอีสานเขาเรียกว่ามันเข็ดมันขวางบอกว่ามีที่ไหนบ้างที่ผีดุที่สุดเขาก็บอกว่าอยู่ที่นั่นหนองแสงไปหนองแสงที่หนองแสงเนี่ยหลวงพ่อก็ไปปักกฏที่หนองแสงพวกบ้านห้วยแคนก็บอกว่าโอ้ยยาคูไทยอย่าไปเลยไปก็ตายเปล่าตายไม่เป็นไรหรอกเราไม่เคยกลัวบอกว่าอย่าไปเลยนะแต่ในที่สุดเขาห้ามไม่ได้หลวงพ่อก็เลยไปปักกรดอยู่ที่ข้างหนองแสงพอปักกรดเสร็จแล้วนั่งพิจารณาอยู่ทั้งคืนว่าเราจะทรมานคนในบ้านนี้ได้อย่างไรในที่สุดหลวงพ่อก็ได้ความคิดขึ้นมาเยอะเลยเมื่อนั่งสมาธิแล้วความคิดก็เกิดขึ้นตื่นเช้าขึ้นมาออกมาบิณฑบาตโอ้โหไอ้ขี้โม้เขาเรียกคุถราชมันเป็นตุ่มใหญ่ๆบางทีก็อยู่ที่จมูกใหญ่ออกมาอยู่ที่มือบางทีก็อยู่ที่ปากเวอร์ออกมาอย่างเงี้ยแล้วมันก็เอาข้าวเหนียวใส่บาตรเอามือเนี่ยปั้นข้าวเหนียวใส่บาตรไอ้พวกเสื้อผ้าอย่างเงี้ยมันคงไม่ได้ซักนะโอ้โหเหม็นกลุ่มเลยอาตมาก็เลยบอกว่าอันดับแรกเวลานี้ผีอาตมาจับไว้หมดแล้วถ้าใครไม่เชื่อฟังจะปล่อยผีมากินว่าพูดกันไปเพื่อให้เป็นกุศโลบายในที่สุดมันก็บอกว่าบอกยังไงก็บอกมาอันดับแรกให้มันซักผ้าก่อนมันก็ซักต่อมาก็ให้มันกวาดบ้านกวาดที่ทำอย่าให้มันสกปรกมันก็กวาดหมดต่อมาบอกว่าห้ามไม่ให้เล่นการพนันพวกผู้ชายเนี่ยมันไม่ทำงานให้แต่ผู้หญิงเนี่ยไปเอาขี้ใต้ไปขายก็พอกินบ้างไม่พอกินบ้างเลิกเล่นการพนันถ้าใครเล่นการพนันจะปล่อยผีมากินในที่สุดมันก็เลิกกันหมดยังเหลืออีกกลุ่มหนึ่งไม่เลิกมันบอกว่าผีแผลที่ไหนมีในที่สุดมันก็มาเล่นพอเล่นแล้วมันพอดีไปตกน้ำตายพอดีเขาก็เลยบอกว่าผีกินมันจริงๆแล้วมันก็เลิกเล่นพอเลิกเล่นแล้วเห็นว่าทุกคนได้เชื่อหลวงพ่อแล้วหลวงพ่อก็บอกว่าเนื้อที่ทั้งหมดที่รอบบ้านเราเนี่ยเราไปจับจองกันเอาคนละ10 ไร่10 ไร่มีอยู่37 หลังคาเรือนให้พากันถางให้หมดทำเป็นไร่แล้วคิดว่าในสมัยนั้นสงครามโลกยังไม่ทันเลิกบอกว่าให้ปลูกอ้อยเพราะว่าน้ำอ้อยไม่มีนี่เราพูดกันให้ย่อลงไปว่าหลวงพ่อได้ไปบอกเขาให้เขาทำเศรษฐกิจนะแล้วก็ปลูกอ้อยพ
พอปลูกอ้อยเสร็จแล้วเนี่ยในจำนวน300ไร่เนี่ยเพราะว่าคนละ10ไร่37ครัวเรือนกับ370ไร่ปลูกทีนี้ที่ดินมันดีเพราะว่าไม่เคยปลูกอะไรเลยพอปลูกอ้อยเนี่ยมันก็ลำใหญ่ๆพอลำใหญ่เสร็จแล้วหลวงพ่อก็เลยมาคิดว่าเราจะทำอะไรเราต้องทำน้ำตาลงบเพราะว่าสมัยนั้นไม่มีน้ำตาลขาดตลาดแล้วก็รีบให้มันปลูกไอ้ต้นกล้วยอ้อมสถานอ้อมไร่พอมันเวลาที่มันเนี่ยแก้ไขคือพอเวลาที่อ้อยโตขึ้นมาแล้วก็เอาคนนี่ละหันบีบจนกระทั่งเป็นน้ำแล้วก็เอามาต้มเสร็จแล้วก็ทำเป็นน้ำอ้อยงบพวกชาวพ่อค้าพอรู้เข้าหลั่งไหลกันมาซื้อต้องการที่จะซื้อน้ำอ้อยงบต้องการที่จะซื้อแต่ว่ามันจะให้ราคากระสอบละ3 ตังค์หลวงพ่อบอกว่าไม่ได้ต้องกระสอบละ5 ตังค์ว่างั้นทุกคนก็เชื่อในที่สุดเขาก็ขายได้ราคาพวกนี้ก็เลยมีเศรษฐกิจดีขึ้นแล้วก็อาตมาก็พาเขาสร้างบ้าน37หลังเอาไม้ที่ถางไล่มานั่นให้มันถากมันเลื่อยเองแล้วก็สร้างวัดขึ้นมาวัดหนึ่งแล้วโรงเรียนหลังหนึ่งไปขอทางศึกษาธิการเขาขอครูมาให้มาสอนคือครูสายในเบื้องต้นแล้วในที่สุดพวกนี้หลวงพ่อก็พาจำศีลภาวนาว่าอย่างนั้นเหลือกระป๋องเดียวก็เอาหมดเลยพอมาถึงก็ประชุมชาวบ้านหลวงพ่อก็ทำน้ำมนต์พอทำน้ำมนต์เสร็จแล้ววันนี้จะไล่ผีออกให้หมดทุกคนมาอาบน้ำมนต์แล้วก็เอายานี้ไปกินพอกินเสร็จขี้โมหายทั้งบ้านเลยในที่สุดมันก็เข้าใจว่าผีหนีแล้วหลวงพ่อก็ให้พวกนี้ไปทอดผ้าป่าถวายหลวงปู่มั่นบอกว่าทั้งหมดเรานี่นะถ้าไม่ได้ถึง100 บาทไม่ต้องไปสมัยนั้นเนี่ยเขาออกกันทีคนละ1 ตังค์2 ตังค์10 บาทนี่มากเหลือเกินแล้วนี่เอาไป100 บาทไปถวายท่านในที่สุดท่านก็เห็นความดีนี่มันทำสำเร็จเนี่ยเอาละถ้าอย่างนั้นเราจะทำตามสัญญาเราจะไปจำพรรษาอยู่ด้วยหมายความว่าจำพรรษาก็คืออยู่3 เดือนน่ะแต่ไม่ใช่ในพรรษาแล้วท่านก็เดินออกจากบ้านนาสินวลแล้วก็ไปอยู่ที่บ้านห้วยแคนพอได้ในพรรษานั้นทางบ้านหนองผือนาในเนี่ยก็ได้มาอาราธนาให้หลวงปู่เนี่ยไปจำพรรษาที่บ้านหนองผือนาในขณะนั้นก็หลวงปู่กับอาตมาเนี่ยก็อยู่ด้วยกันที่บ้านห้วยแคนก็จะมีพระอีกสักองค์2 องค์เช่นอาจารย์มหาบัวบ้างพระอาจารย์กงมาบ้างใคร2-3 องค์ก็ไปอยู่พักกันที่บ้านห้วยแคนในระยะนั้นทีนี้ท่านก็มาพิจารณาว่าจะทำอย่างไรในเมื่อเข้ามานิมนต์อย่างนี้แล้วทุกคนก็บอกว่าสุดแล้วแต่หลวงปู่จะเอายังไงก็แล้วกันท่านก็พิจารณาตื่นเช้ามาท่านก็เรียกประชุมบอกว่าเรารู้แล้วว่าเราจำเป็นที่จะต้องไปที่บ้านหนองผือเพราะว่าเป็นสถานที่ที่เราจะต้องอยู่ในวาระสุดท้ายเราจะต้องไปรวมพลหมายความว่าผู้ที่เป็นครูบาอาจารย์ต่างๆเหนือใต้อยู่ที่ไหนก็ตามก็จะต้องได้มารวมกันอยู่ในสถานที่นี้เพื่อที่จะได้มาปรับปรุงหรือฟังข้อนโยบายอะไรต่างๆที่จะทำให้คณะปฏิบัตินี้ให้มันมีความยืดยาวหรือยืนยงต่อไปท่านว่าอย่างนั้น
พอว่าเสร็จก็บอกว่าอาทิตย์หน้าเราจะเดินทางออกจากนี่ใครจะเอารถมาใครจะมาหามใครจะมาทำอะไรท่านก็ไม่ให้ทำทั้งนั้นบอกเดินเลยเดินตั้งแต่บ้านห้วยแคนไปถึงบ้านผืออำเภอผือไม่ใช่อำเภอผือบ้านหนองผือตำบลนาในอำเภอพันรนานิคมการเดินในสมัยนั้นตั้งแต่บ้านห้วยแคนไปถึงบ้านหนองผือใช้เวลา2 คืนคืนแรกเราได้ไปพักที่บ้านร้างแห่งหนึ่งในขณะที่ไปนั้นก็มีหลวงพ่อเป็นผู้ติดตามแต่ผู้เดียวก็เดินไปพักแล้วก็มีเณรอยู่องค์หนึ่งไปด้วยไปพักอยู่ที่บ้านร้างมีบ้านร้างแห่งหนึ่งในค่ำคืนวันนั้นปรากฏว่าท่านบอกว่ามันมีอะไรนะที่บ้านร้างอันนี้ในที่สุดทุกคนก็ตกตะลึงว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นในบ้านหลังนี้บอกว่ามันต้องมีสิมีอะไรเกิดขึ้นแล้วนะพอรุ่งเช้าขึ้นมาเนี่ยมีโยมที่อยู่รอบๆ5 คนมาถวายอาหารและท่านก็โยมทั้ง5 คนเขาก็บอกว่าบ้านหลังนี้มีคนผูกคอตายคือหมายความว่าผูกคอตายอยู่ที่นั่นท่านก็บอกท่านถึงได้บอกว่าให้พวกเราเนี่ยแผ่ส่วนกุศลให้แล้วจากนั้นเราเดินไปอีกที่หนึ่งก็คือไปที่บ้านผักอีเลิศบ้านเขาเรียกว่าหนองอีเลิศหรือหนองผักอีเลิศอะไรนี่ไปอีกครั้งเสร็จแล้วจึงได้เข้าหนองผือเพราะฉะนั้นเดินทางตั้งแต่บ้านโคกมานามนไปนาแกออกจากนาแกเดินไปพระธาตุพนมออกจากพระธาตุพนมไปจังหวัดอุบลกลับจากจังหวัดอุบลมาที่อำเภอนาแกกลับจากอำเภอนาแกก็มาที่บ้านนามนออกจากบ้านนามนก็ไปบ้านนาสีนวลออกจากนาสีนวลก็ไปบ้านห้วยแคนออกจากบ้านห้วยแคนทีนี้ก็ขึ้นไปหนองผืออันนี้ก็คงจะมีสิ่งต่างๆที่จะพูดอีกเยอะแยะแต่คิดว่าคงจะยังไม่พูดอยากจะพูดตอนที่ไปอยู่ที่อำเภออยู่ที่บ้านหนองผือตำบลนาในอำเภอพนานิคมเพราะว่าเป็นวาระสุดท้ายของท่านและวาระสุดท้ายของท่านได้ทำอะไรและท่านได้ฝากธรรมะอันไหนและท่านได้แก้ไขสิ่งต่างๆอย่างไรบ้างในที่บ้านหนองผือเนี่ยจะเป็นระยะเวลาที่มีความสำคัญท่านได้ยืนยันข้อนี้ว่าทำไมพระอัสสชิเมื่อได้ฟังเทศของท่านพระอุปดิษฐ์คือพระสารีบุตรไม่ใช่พระอุปดิษฐ์ว่าถึงพระอุปดิษฐ์พระสารีบุตรเนี่ยได้ไปฟังเทศของท่านพระอัสสชินี่คือผู้ที่เป็นปัญจวัคคีย์ในปัญจวัคคีย์ทั้ง5ท่านพระอัสสชิเป็นองค์สุดท้ายแล้วท่านพระอัสสชินี่ได้ไปเทศให้ท่านอุปดิษฐ์นั่นคือพระสารีบุตรในสมัยนั้นท่านพระสารีบุตรนั่นยังหลงผิดอยู่คืออยู่กับพวกสนชัยนอกพุทธศาสนาเมื่อท่านพระอัสสชิไปแสดงนั่นท่านจะแสดงว่าเยธัมมาเหตุปัปภวาเตสังเหตุงตถาคโตเตสัญจโยนิโรโธจะ
เอวังวาดีมหาสมโนว่างั้นและการที่ท่านพระอัสสชิเทศจบเทศเพียงเท่านั้นจบท่านพระสารีบุตรก็ยกมือขึ้นบอกว่าท่านเทศเท่านี้พอแล้วครับท่านไม่ต้องเทศไปมากกว่านี้อีกแล้วนี่คือความฉลาดของท่านพระสารีบุตรท่านเทศว่าธรรมทั้งหลายมาจากเหตุธรรมทั้งหลายเหล่านั้นย่อมดับไปเพราะเหตุท่านพูดเท่านี้ท่านเข้าใจแล้วในที่บ้านหนองผือเนี่ยหลวงปู่มั่นท่านจะยืนยันกับคณะศิษย์ทั้งหลายว่าทุกอย่างต้องมีเหตุเป็นแดนเกิดถ้าแล้วก็จะต้องดับในทางที่ถูกคือไม่ใช่ว่าเมื่อมันหิวขึ้นมาแล้วไม่กินข้าวมันก็ไม่อิ่มเราร้อนเราไม่อยู่ในที่ร่มมันก็ไม่หายมันหนาวถ้าเราไม่อยู่ในฮีตเตอร์มันก็อุ่นขึ้นมาไม่ได้เราจะหนาวเราจะปล่อยให้มันหนาวตายไม่ได้เพราะฉะนั้นคนที่จะดูแลพระพุทธศาสนาดูแลหมู่คณะแล้วก็ทำให้คณะปฏิบัติมีความเจริญเนี่ยท่านยืนยันความข้อนี้ว่าธรรมทั้งหลายต้องมาแต่เหตุทั้งนั้นแต่ว่าธรรมทั้งหลายเหล่านั้นก็ต้องดับไปเพราะเหตุเพราะฉะนั้นผู้ที่จะไปเทศนาสั่งสอนใครก็ดีผู้ที่จะมาปฏิบัติตัวของตนเองให้พ้นทุกข์ก็ดีผู้ที่จะไปสร้างวัดวาหมู่คณะเพื่อที่จะเผยแพร่ธรรมะก็ดีจะต้องยืนยันในธรรมะข้อนี้และอีกประการหนึ่งก็ยืนยันอยู่ในข้อที่ว่าทำไมท่านพระสารีบุตรได้ฟังธรรมของท่านพระอัสสชิเพียงไม่กี่คำแล้วท่านยกย่องอาจารย์ของท่านมหาศาลว่าท่านพระอัสสชิเนี่ยเป็นยอดบุคคลเป็นอาจารย์ที่เรียกว่าอัจฉริยะอาจารย์เพราะฉะนั้นเมื่อท่านพระสารีบุตรไปพักอยู่ในที่แห่งหนตำบลใดได้ยินข่าวว่าท่านพระอัสสชิอยู่ในทิศนี้ท่านจะหันศีรษะเวลาจำวัดท่านจะหันศีรษะไปทางท่านพระอัสสชิทันทีสมมติว่าท่านได้ยินว่าพระอัสสชิอยู่อย่างเชียงใหม่นี่แต่ว่าตัวท่านเองอยู่กรุงเทพอย่างนี้ท่านจะเวลาท่านจำวัดท่านจะหันศีรษะไปทางเชียงใหม่ทันทีหรือว่าเวลานี้ท่านพระอัสสชิอยู่จันทบุรีอย่างเนี้ยท่านอยู่กรุงเทพท่านก็จะหันศีรษะของท่านเนี่ยเวลาจำวัดหันศีรษะไปทางจังหวัดจันทบุรีอย่างนี้เป็นต้นทีนี้เมื่อท่านยืนยันข้อนี้แม้ว่าท่านจะเทศอยู่ถึง5 ปีอยู่ที่หนองผือท่านจะยืนยันเยธรรมาอันนี้เป็นเรื่องที่เพื่อจะให้ทุกคนเข้าใจอย่างท่านทั้งหลายที่จะปฏิบัติกันเนี่ยมันจำเป็นอยู่เองที่ว่าเราจะต้องมีเหตุทำไมเราจึงมานั่งอยู่ที่ศาลาราชสภาทำไมเราจึงจะต้องมาฟังเทศน์ทำไมเราจึงต้องรู้จักต้องการอยากจะรู้จักประวัติของหลวงปู่มั่นทำไมเราจึงต้องทำเช่นนี้ก็ต้องมีเหตุเพราะว่าเหตุที่มาของแต่ละบุคคลนั้นต่างคนต่างรับเหตุและผลมากันแต่ละชีวิตประสบปัญหานานับประการเหตุเหล่านั้นก็มีเยอะแยะต่างคนต่างถือเหตุมาด้วยกันทั้งนั้นแล้วทีนี้มาก็เพื่อระงับเหตุก็คือเพื่อที่จะฟังธรรมเพราะฉะนั้นธรรมที่จะระงับเหตุเหล่านี้ก็จำเป็นอยู่เองที่ก็จะต้องอาศัยสมาธิเพราะสมาธินี่เป็นสิ่งที่จะทำให้เกิดพลังจิตของคนเรานี่มันก็มีแต่ว่าเราใช้มันไปอยู่ทุกวันแต่เราไม่เคยที่จะเทิร์นกลับพลังจิตของบุคคลจึงได้เสื่อมสภาพ
พอเสื่อมสภาพก็ไม่สามารถจะควบคุมจิตของตนเองได้เมื่อควบคุมจิตไม่ได้มันก็เกิดความเครียดเมื่อเกิดความเครียดแล้วก็ต้องระบายคนที่รับอยู่รับไหวก็ไหวไปคนที่รับการระบายไม่ไหวก็ต้องต่อสู้ทุบตีผูกพยาบาทอาฆาตจองเวรนี่ก็เกิดขึ้นมานี่คือต้นเหตุที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเท่าที่มีบุคคลผู้ที่ทั้งหลายมีความสนใจในการที่มาปฏิบัติอันนี้ก็จึงเป็นการถูกต้องว่าเราดับเหตุในทางที่ถูกต้องในเมื่อท่านอยู่ที่นั่นประมาณได้5 ปีที่5ท่านก็บอกลูกศิษย์แล้วว่าถึงการและเวลาแล้วที่เราจะต้องหมดลมหายใจตายหมายความว่าง่ายๆทีนี้บรรดาพระท่านก็บอกล่วงหน้า3 เดือนอาตมาขณะนั้นจากท่านไปจำพรรษาอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีออกพรรษาวันนั้นก็รีบมาทันทีเพราะว่าท่านก็สั่งให้บอกลูกศิษย์ว่าเวลานี้ใกล้เวลาที่เราจะมรณภาพแล้วต่างคนต่างไปพระอาจารย์ต่างๆก็พกอยู่พกยาไปต้องการที่จะให้ท่านต่อชีวิตอีกอาตมาเองก็เช่นเดียวกันพี่เขยเป็นหมออยู่ที่อุดรไปตามมาเพื่อที่จะมาช่วยเหลือท่านก็บอกว่าเฮ้ยต้นไม้มันตายยืนต้นแล้วเอาน้ำมาลดมันจะออกใบได้ที่ไหนว่างั้นในที่สุดเมื่อทุกคนได้ทราบอย่างนั้นแล้วทุกองค์ก็ต่างคนก็ต่างองค์ก็ต่างคิดว่าคงไม่น่าที่จะมีอะไรคอยประคับประคองท่านในระยะนั้นอาตมาพระอาจารย์วันก็ได้อยู่อย่างใกล้ชิดเพื่อที่จะคอยดูแลตลอดจนกระทั่งวันหนึ่งท่านก็บอกว่าเราจำเป็นแล้วที่จะต้องออกจากที่นี้หลวงปู่กำลังป่วยไปได้ยังไงป่วยก็ต้องไปทำยังไงก็ต้องออกจากที่นี้โดยเด็ดขาดเพราะอะไรเหตุผลท่านบอกว่าถ้าท่านมรณภาพลงที่นี่ผู้คนที่จะมานี่ทั่วประเทศนับเป็นหมื่นเป็นแสนไอ้พวกนี้มันจะเอาอะไรเลี้ยงเขานอกจากมันจะล้มงัวเป็นตัวล้มควายเป็นตัวมันก็เพราะเหตุงานศพของเราแล้วก็ทำให้สัตว์ต้องตายไปจำนวนมากทำอย่างนี้ไม่ถูกเพราะฉะนั้นพวกเธอต้องเอาเราไปแน่เมื่อเป็นเช่นนั้นตื่นเช้าขึ้นมาหลวงพ่อก็ต้องออกประกาศให้ชาวบ้านหนองผือว่าเวลานี้เป็นความจำเป็นแล้วที่หลวงปู่จะต้องออกจากที่นี้พวกนั้นต่างคนก็ต่างมาล้อมวัดเลยเรียกว่าปิดหนทางไม่ให้เราออกหลวงพ่อก็ไปเจรจาบอกว่ามันเป็นความที่ท่านคิดแต่เราไม่สามารถที่จะมาพูดได้ในระยะเวลานี้แต่ว่าเป็นความจริงที่หลวงปู่ท่านต้องการเดินทางไปจริงเพราะฉะนั้นพวกเธอทั้งหลายท่านทั้งหลายแหวกทางเราก็ทำคานหามเสร็จเรียบร้อยเราก็หามหลวงปู่ขึ้นบนคานหามเสร็จก็เดินจากหนองเผือนี่ออกมาที่อำเภอพรณานิคมมาอยู่ที่วัดของท่านอาจารย์กูอยู่มาถึงที่นั่นเป็นเวลาที่ท่านก็เจ็บหนักแล้วเราก็พยายามที่จะดูแลท่านอย่างใกล้ชิดมาอยู่ได้ประมาณได้สัก1 อาทิตย์โอ้โหไม่รู้คนมันมาแต่ไหนมันมากันเป็นการใหญ่ในที่สุดท่านก็บอกว่าวันพรุ่งนี้คือยังเหลืออีกวันเดียวจะถึงอีกวันเดียวก็จะหมดลมแล้วเอาเราไปที่วัดสุทธวาสด่วนอยู่นี่ก็ไม่ได้ต้องเอาไปที่วัดสุทธวาสเพราะอะไรเพราะว่าที่นี่มันก็ยังจะฆ่างัวฆ่าควายกันอีกไม่ได้ต้องรีบเอาไปพรุ่งนี้ทีนี้พวก
ที่เป็นเจ้าวัดอยู่ที่นั่นก็มาลุมล้อมอาตมาก็เลยต้องชี้แจงเท่าไรก็ไม่ยอมบอกว่าวิริยังอาจารย์วิริยังทำอย่างนี้ได้ไงอะไรงั้นบอกว่าทำอย่างนี้ไม่ได้คือทำตามคำสั่งของท่านบอกคำสั่งที่ไหนนี่จะเอาไปฉันไม่ยอมตกลงก็พากันมาล้อมกันใหญ่ในที่สุดหลวงพ่อก็เลยสั่งรถบอกว่าจากสกลนครพรุ่งนี้8 โมงเอารถมาถึงวัดรถมาถึงทุกคนก็บอกพระอาจารย์ทุกองค์ท่านก็ทราบแล้วให้เขายกให้อาตมาเนี่ยหลวงพ่อเนี่ยเป็นหนังหน้าไฟใครด่าก็มาด่าหลวงพ่อในที่สุดก็ต้องยกท่านขึ้นรถอาตมาก็เป็นคนจับแอมโมเนียที่คอยใส่ที่จมูกของท่านเพราะว่าท่านก็รู้สึกอาการจับเพียบทีนี้พอไปถึงวัดสุทธาวาสก็เอาพักที่กุฏิพอพักที่กุฏิแล้วท่านบอกว่าวิริยังคำพูดสุดท้ายเราจะเข้าฌานสงบทุกคนอย่าพูดนั่งนิ่ง2:25 นาทีท่านก็หมดลมพอดีในขณะนั้นพระอาจารย์ต่างๆได้อยู่พร้อมที่จะคืออยู่พร้อมทั้งหมดก็คิดว่าประวัติของหลวงปู่มั่นก็ยังไม่น่าจะจบเพียงแค่นี้ยังมีเกร็ดย่อยอีกเยอะที่เราจะต้องคุยกันแต่ว่าวันนี้คิดว่าคงจะเป็นเวลาที่สมควรแล้วขอให้ผู้ที่ได้มาสดับเรื่องราวต่างๆในวันนี้เพราะว่าได้ฟังเทศกันมาเยอะแล้ววันนี้ก็ฟังประวัติเอาแต่พอหอมปากหอมคอถือว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากกว่าน้อยขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านทั้งหลายสวัสดียะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังอุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัพพปาปัสสะอาการนังกุศลสูปสัมปดาสัจจิตะปริโยทปนังเอตังบุทธานาสาสนันติอิมัสสะธรรมะปริยายัสสะอัตโธสาทายสมันเตหิสัจจังธัมโมโสตโบติณบัดนี้อาตมาจะได้แสดงธรรมมีคาถาพรรณนาคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อเป็นเครื่องปฏิการเฉลิมฉลองศรัทธาของท่านทั้งหลายที่ได้มาประชุมกันในสถานที่นี้อันว่าโอวาทานุสาสนัยคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นเป็นของดีเป็นของวิเศษนับว่าเป็นแก้วรัตนมงคลของโลกเพราะเหตุใดเพราะเหตุว่าคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น
สามารถที่จะชี้ช่องทางให้พวกเราทั้งหลายพากันเดินทางไปในทางที่ถูกและในทางที่ควรหากเราไม่มีคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วชีวิตของเราไม่รู้จะเอาประโยชน์ตรงไหนเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็แก่เมื่อแก่แล้วเราก็จะต้องได้รับความทุกข์เขาเรียกว่าแก่เมื่อความแก่เป็นทุกข์อย่างนี้เป็นต้นและเมื่อเวลาที่ดับชีพทำลายขันธ์ก็ไม่มีอะไรที่จะติดตนตามตัวเราไปเมื่อเราได้คำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วเรามีชีวิตแต่ละวันเราสามารถประพฤติปฏิบัติธรรมได้เพราะอะไรเพราะว่าเราเข้าใจในคำสอนของพระพุทธเจ้าว่าอาทิกัลยาณังงามในเบื้องต้นมัชเชกัลยาณังงามในท่ามกลางปริโยสานะกัลยาณังงามในที่สุดอาทิกัลยาณังงามในเบื้องต้นคือศีลมัชเชกัลยาณังงามในท่ามกลางคือสมาธิปริโยสานะกัลยาณังงามในที่สุดคือปัญญาศีลสมาธิปัญญาก็คือหัวใจของพระพุทธศาสนาเมื่อเรามาได้รับคำสั่งสอนจนกระทั่งรู้ว่าอะไรคือศีลอะไรคือสมาธิอะไรคือปัญญาเมื่อเราเข้าใจแล้วเราก็สามารถที่จะใช้ความสามารถของเราปฏิบัติตามที่เราจะกระทำได้เราจะรักษาศีลห้าศีลแปดความเป็นฆราวาสเราจะรักษาศีล227ในความเป็นพระภิกษุสมณเณรก็ย่อมได้เพราะว่าพระพุทธศาสนาเปิดหนทางไว้ให้หมดแล้วหรือเราจะมีความเพียรยิ่งขึ้นไปกว่านั้นเราก็ทำสมาธิกันบ้างก็ทำได้มากบ้างก็ทำได้น้อยก็สุดแล้วแต่ความสามารถของบุคคลนั้นๆทั้งนี้และทั้งนั้นเราก็สามารถทำชีวิตของเรานี้ให้เป็นประโยชน์ได้ยิ่งขึ้นไปกว่านั้นเราก็พยายามที่จะพิจารณาถึงความเกิดดับที่พระองค์ทรงตรัสถึงวิปัสสนานั้นไว้ว่าให้พิจารณาเพื่อความบรรลุในที่สุดถ้าใครมีความสามารถทำถึงขั้นนั้นเขาก็จะบรรลุธรรมสมเจตนานี่คือความวิเศษของคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอาตมาพระเทพเจติยาจารย์มาในวันนี้ด้วยการนิมนต์ของท่านเจ้าคุณพระมหาถาวรเพื่อที่จะได้มาแสดงธรรมเฉลิมฉลองครบรอบ60 ปีแห่งการครองราชย์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการฉลองสิริราชสมบัติในครั้งนี้ปรากฏว่ามีประชาชนนับแสนนับล้านรวมตัวกันถวายพระพรนอกจากนั้นก็ยังมีพระราชอาคันตุกะมาจากประเทศต่างๆถึง26 ประเทศต่างก็มาอวยพรให้แก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราการที่พระองค์ได้ครองราชสมบัติ60 ปีนั้นพระองค์ได้เสียสละทั้งร่างกายจิตใจเพื่อให้พระสกนิกรประชาชนชาวไทยประสบความสุขสิ่งใดที่ขัดข้องพระองค์ได้ทรงแก้ไขนอกเหนือจากนั้นในส่วนธรรมะพระองค์ก็สนับสนุนเช่นลงทุนให้พระเรียนมหาปรริญญาซึ่งทรงพิจารณาเห็นว่าคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นเป็นภาษาบาลีหากว่าเราไม่รู้จักภาษาบาลีเราก็จะไม่ทราบซึ้งถึงคำสอนเหล่านั้นเพราะฉะนั้น
เพื่อให้พระพุทธศาสนาดำรงมั่นทั้งในปริยัติและปฏิบัติพระองค์จะได้ทรงเสียสละอันยิ่งใหญ่บริจาคพระราชทรัพย์เพื่อที่จะให้เป็นต้นทุนของการดำเนินงานเกี่ยวกับพระปริยัติธรรมเพราะว่าในคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นมีอยู่3 ประเภทคือพระปริยัติธรรมพระปฏิบัติธรรมและพระปฏิเวทธรรมในทั้ง3 ประการนี้เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาพระปริยัติธรรมนั้นก็คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่ได้ทรงแสดงไปสาวกกำหนดจดจำเป็นแบบฉบับตำรับตำราที่เรียกว่าพระไตรปิฎกมี 84,000 พระธรรมขันธ์และพระปฏิบัติธรรมนั้นคือเรามีกายมีใจมีศรัทธาได้ฟังพระปริยัติธรรมแล้วก็เกิดความเชื่อความเลื่อมใสมาปฏิบัติศีลบ้างสมาธิบ้างปัญญาบ้างสมแก่ความสามารถของแต่ละบุคคลอันนั้นถือว่าเป็นปฏิบัติธรรมพระปฏิเวทธรรมนั้นเมื่อผู้ปฏิบัติตามพระปริยัติธรรมแล้วผลก็เกิดขึ้นสมควรแก่การปฏิบัติมากก็ได้มากปฏิบัติน้อยก็ได้น้อยบ้างก็ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบ้างก็ได้สำเร็จเป็นสกิทาคานาคาพระอรหันต์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานั้นพระองค์ได้ทรงเสด็จไปศึกษาธรรมะจากพระเถรานุเถระทั่วประเทศไทยและพระองค์ก็ทรงสนับสนุนพระพุทธศาสนามาเป็นลำดับแม้กระทั่งพระองค์ได้ทรงเสียสละได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุเพื่อที่จะปฏิบัติธรรมให้ถึงแก่นธรรมแสดงว่าพระเจ้าแผ่นดินไทยนั้นได้ทรงปฏิบัติครบถ้วนบริบูรณ์สมแล้วที่พระสกนิกรชนจำนวนเป็นล้านๆคนได้ออกมาแสดงความจงรักภักดีตลอดจนกระทั่งได้แส่ซ้องสรรเสริญในที่ต่างๆไม่เฉพาะประเทศไทยเท่านั้นแม้ต่างประเทศก็ยังได้ยินเสียงแส่ซ้องอันนี้ไปทั่วโลกอาตมาเองอยู่ที่ประเทศแคนาดาเสียงเหล่านี้ก็ดังไปถึงประเทศแคนาดาสถานีโทรทัศน์ก็ดีวิทยุก็ดีหนังสือพิมพ์ก็ดีก็ได้ตีข่าวเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใหญ่โตเพราะฉะนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราจึงชื่อว่าอินเตอร์เนชั่นแนลพระองค์ได้เป็นกษัตริย์ที่โลกยอมรับดังนั้นในคำสอนของพระพุทธเจ้าที่อาตมาได้แสดงมานี้เพื่อให้เข้าใจถึงว่าพระธรรมคำสอนนั้นไม่ได้สอนเฉพาะแต่ใครเพียงคนเดียวพระพุทธเจ้าทรงแนะนำสั่งสอนทั่วไปทั้งหมดไม่ว่าคนนั้นจะเป็นคนยากจนหรือว่าเป็นคนมั่งมีหรือจะเป็นยาจกวณิพกหรือจะเป็นเศรษฐีกหบดีราชามหากษัตริย์ธรรมะของพระองค์ได้ส่งเข้าไปสู่ใจของมวลมนุษยชาติเหล่านั้นเมื่อบุคคลผู้ใดมีบุญมีวาสนาท่านจึงได้เปรียบคนที่ในโลกนี้มีอยู่เหมือนกันกับดอกบัวสีเหล่าหนึ่งนั้นที่เกิดขึ้นมาก็เป็นภักษาแห่งปลาและเต่าในเหล่านี้ท่านเปรียบเหมือนกับปะทะปรมะบุคคลที่ไม่อยากฟังบุคคลที่ไม่อยากปฏิบัติบุคคลที่ไม่มีศรัทธาคนเหล่านั้นถือว่าเกิดขึ้นมาเสียชาติเปล่าๆหรือว่าเกิดขึ้นมาไม่ได้อะไรเลยนอกจากนั้นยังแบกความทุกข์ตามไปในชาติต่างๆอีกด้วย
แล้วยังมีดอกบัวอีกชนิดหนึ่งเป็นดอกบัวที่เกิดขึ้นมาแล้วอยู่ในกลางน้ำซึ่งในบาลีบอกว่าเป็นเนยยะหมายความว่าเริ่มมีศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสว่าคำสอนของพระพุทธเจ้านี้เป็นของดีของวิเศษอย่างจริงแท้เขาเหล่านั้นได้พากันพยายามที่จะมาปฏิบัติศีลบ้างสมาธิบ้างปัญญาบ้างเขาเหล่านั้นได้กลายเป็นพุทธบริษัทคือภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาพวกที่เรียกว่าเป็นเนยยะนั้นเขาได้มีสิ่งที่เขาจะต้องทำคือการทำบุญให้ทานกองการกุศลสวดมนต์ภาวนาสดับตรับฟังพระธรรมเทศนาตลอดจนกระทั่งการสร้างวัดวาอารามตลอดจนกระทั่งการสนับสนุนตักบาตรทำบุญก็แล้วแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นก็เพราะว่าเขามาพิจารณาเห็นแล้วว่าการที่เกิดมานี่ไม่ใช่ว่าเกิดมาแล้วกันก็ต้องตายแต่นี้ตายก็ไม่ใช่ตายไปเฉยๆต้องเกิดใหม่เขาเรียกว่าเป็นภพเป็นชาติที่จะต้องเกิดต่อไปการที่จะเป็นภพเป็นชาติเกิดต่อไปนั่นเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เราท่านทั้งหลายจะเป็นราชามหากษัตริย์จะเป็นเศรษฐีกหบดีจะเป็นยาจกวรรณิพกมีสิ่งเดียวที่จะต้องเหมือนกันก็คือความตายและมีสิ่งเดียวที่เหมือนกันก็คือต้องเกิดมาใหม่การเกิดมาใหม่นั้นถ้าหากว่าทำความไม่ดีเขาจะไปเกิดในอบายนั้นมีสี่คือสัตว์เดรัจฉานอย่างนี้พวกสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานพวกอบายทั้งสี่นรกถ้าหากว่าเขาเป็นเนยยะหมายความว่ามีศรัทธาและปฏิบัติความดีแล้วเขาจะไม่ไปสู่อบายไม่ต้องไปเกิดในนรกไม่ต้องไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานไม่ต้องไปเกิดเป็นอสุรกายอะไรเหล่านี้แล้วเขาจะมาเกิดอีกก็คือเป็นมนุษย์แล้วเขาก็จะมีศรัทธาต่อไปอีกยกตัวอย่างเช่นสองพี่น้องเนี่ยเขาได้ไปทำสวนอ้อยอยู่ในป่าการทำสวนอ้อยในเมื่อเวลา 2,000 กว่าปีมานั้นกิจที่จะต้องไปหีบเอาน้ำไม่มีเมื่อเวลาตัดโคนแล้วพอตัดปลายน้ำก็ไหลโจกในวันหนึ่งน้องชายได้ไปที่สวนอ้อยตัดอ้อยมา2 ลำเพื่อตัวลำหนึ่งแล้วก็เพื่อพี่ชายลำหนึ่งมาถึงระหว่างทางได้มาพบพระประเจกโพธิ์มีศรัทธาต้องการอยากจะถวายน้ำอ้อยจึงได้ตัดปลายอ้อยน้ำอ้อยก็ไหลลงไปในบาตรของท่านพระประเจกแล้วเธอก็คิดว่าพี่ชายก็ควรจะได้บุญอันนี้ด้วยอยากกระนั้นเลยเราตัดอ้อยของพี่ชายนี้ถวายแก่ท่านพระประเจกโพธิ์แล้วพระประเจกโพธิ์ก็ให้พรส่วนทางน้องชายนั้นเขาอธิษฐานว่าขอให้ข้าพเจ้าได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติแล้วก็กลับไปบอกพี่ชายว่าฉันได้เอาอ้อยทำบุญให้พี่แล้วพี่จะอธิษฐานยังไงก็สุดแล้วแต่เธอพี่ชายก็อธิษฐานว่าขอให้ข้าพเจ้าเห็นธรรมที่พระผู้เป็นเจ้าเห็นแล้วไม่ต้องการจะไปเกิดอีกหลายชาติแล้วทั้งสองพี่น้องต่างคนก็ต้องตายไปเมื่อพี่ชายและน้องชายนั้นก็ตายไปก็ไปเกิดเป็นเศรษฐีพี่ชายก็ไปเกิดเช่นเดียวกันแต่ว่าเมื่อไปฟังธรรมแล้วก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ไปในชาติที่
ศาสนาของพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่ากัสสปส่วนน้องชายนั้นได้สร้างวัดขึ้นมาถวายแก่พระพุทธเจ้าเธอได้สร้างกุฏิเขาเรียกว่าคันธกุฏิถวายพระพุทธเจ้าคือว่ากุฏิไม้หอมซึ่งวิจิตรพิสดารหมดเงินไปถึง45 โกฏให้ถวายพระพุทธเจ้าเมื่อสร้างกุฏิเสร็จแล้วเธอก็อาราธนาพระพุทธเจ้ามาแสดงธรรมและเธอก็ได้เอาเพชรพลอยทับทิมเท่าก้อนส้มโอก็แสดงว่าเป็นพลอยทับทิมที่ใหญ่มากแล้วก็มีค่าสูงสุดเอาไปติดกันเทศในขณะนั้นยังมีโจรก็ปลอมตัวเข้าไปฟังเทศด้วยเมื่อเข้าไปฟังเทศไอ้โจรมันก็ขยับไปเรื่อยเพื่อที่จะขยับไปเอาทับทิมเม็ดนั้นในขณะนั้นนั่นเองพระพุทธเจ้าก็เห็นโจรกำลังเดินมาและกำลังจะเอาก็ถามเศรษฐีว่าเศรษฐีเสียดายไหมเศรษฐีก็บอกว่าไม่เสียดายก็ให้มันไปเศรษฐีก็เลยได้อธิษฐานว่าถ้าข้าพเจ้าเกิดชาติใดชั้นใดทรัพย์สมบัติของข้าพเจ้าไม่ต้องการให้ใครแล้วคนนั้นก็เอาไม่ได้ต่อมาอีกชาติหนึ่งก็มาเกิดในศาสนาพระพุทธเจ้าของเราเธอได้ชื่อว่าโชติยเศรษฐีเพราะมีปราสาทที่ไม่ต้องใช้ตะเกียงไม่ต้องใช้ไฟแต่สามารถมีความสว่างทั้งกลางวันและกลางคืนไม่มีใครที่จะมีความร่ำรวยไปเท่ากันกับโชติยเศรษฐีพระเจ้าอาชาติศัตรูก็มาคิดว่าไอ้หมอนี่มันดีกว่าเราจะต้องยกทหารไปยึดปราสาทของมันในขณะนั้นโชติยเศรษฐีไปนั่งฟังธรรมของพระพุทธเจ้าเมื่อเวลาที่พระเจ้าอาชาติศัตรูยกทัพไปนั้นปรากฏว่าทัพที่ออกจากปราสาทของเศรษฐีนั้นมากกว่าทหารของพระเจ้าอาชาติศัตรูพระเจ้าอาชาติศัตรูก็ต้องสั่งถอยทัพแล้วก็ไปที่วัดไปฟังเพื่อที่จะไปฟังธรรมเช่นเดียวกันในเมื่อฟังธรรมจบแล้วเศรษฐีก็ถามว่าเธอซ่องสุมไพร่พลอยู่เพื่ออะไรโชติยเศรษฐีก็ตอบว่าข้าพระเจ้าไม่ได้สะสมไพร่พลแต่ไพร่พลเหล่านั้นเกิดจากบุญพระพุทธเจ้าก็ได้ทรงยืนยันเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเศรษฐีก็เลยมีจิตใจสมเพชว่าเป็นถึงพระเจ้าแผ่นดินแล้วทำไมถึงมีความโลภถึงขนาดนี้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นก็จะมาแย่งเอาเศรษฐีก็เลยขอบวชแก่ที่พระพุทธเจ้าแล้วปฏิบัติก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์นี่คือเนยยะคือหมายความว่าผู้ที่กำลังปฏิบัติกันอยู่ในเวลานี้ที่มีศรัทธาอยู่ในเวลานี้เขาเรียกว่าเนยยะดอกบัวเกิดแล้วอยู่ที่กลางน้ำแล้วยังมีดอกบัวอีกชนิดหนึ่งเกิดอยู่ที่เสมอน้ำเกิดอยู่ที่เสมอน้ำนั้นพร้อมแล้วที่จะสำเร็จในปัจจุบันชาติเพราะอะไรเพราะว่าได้สะสมวาสนาบารมีมาเต็มที่ท่านทั้งหลายจงเข้าใจเถิดว่าการทำสมาธินี้เพื่อประโยชน์อะไรการทำสมาธินั้นเพื่อประโยชน์สะสมพลังจิตพลังจิตจะเกิดขึ้นได้อย่างไรพลังจิตจะเกิดขึ้นได้จากความเป็นสมาธิเมื่อสมาธิเกิดขึ้นมาแล้วพลังจิตก็เกิดตามมาด้วยในแต่ละครั้งที่เราทำสมาธินั้นพลังจิตจะเข้าไปแทรกซึมอยู่ในจิตฝังสนิทอยู่ในใจเป็นการถาวรเราทำกี่ครั้งก็ตามพ
พลังจิตจะเข้าไปฝังสนิทอยู่ในใจของเรานั้นทุกครั้งพลังจิตเหล่านี้จะเพิ่มจะเติมจะเพิ่มจะเติมขึ้นไปเรื่อยจนกว่าจะถึงซึ่งพระนิพพานดังนั้นโชติยะเศรษฐีเธอได้เป็นเนยยะมาตั้งแต่ชาติที่ศาสนาของพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่ากสปเธอก็ได้มีพลังจิตต่อมาจนกระทั่งถึงโชติยะเศรษฐีและเธอก็มาฟังธรรมจบธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าก็ได้บรรลุการที่จะบรรลุเช่นนั้นเพราะได้สะสมมาก่อนแล้วเราท่านทั้งหลายการสะสมสมาธินั้นต้องเข้าใจนะว่าเราทำเพื่ออะไรเราทำเพื่อสะสมพลังจิตพลังจิตนั้นมีคุณประโยชน์อย่างไรบ้างพลังจิตนั่นแหละคือบุญวาสนาบารมีครบถ้วนอยู่ในพลังจิตเพราะฉะนั้นการทำสมาธินั้นจึงได้ชื่อว่าเรากำลังปฏิบัติมรรคแปดมรรคแปดข้อที่8นั้นเรียกว่าสัมมาสมาธิสัมมาสมาธินั้นคือสมาธิที่ถูกต้องไม่มากเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปมากเกินไปก็ไม่ใช่มรรคแปดน้อยเกินไปก็ไม่ใช่มรรคแปดพอดิบพอดีถึงจะใช่มรรคแปดที่ท่านได้แสดงไว้ว่าสัมมาสมาธินั้นมีฌานที่1ถึงฌานที่4เรียกว่าเป็นสัมมาสมาธิและสัมมาสมาธินี้เองที่จะได้สะสมสร้างสมพลังจิตนอกเหนือเกินไปเช่นอย่างอรูปฌานนั่งสมาธิสบายมากเกินไปโดยที่ใช้เวลานานเมื่อใช้เวลานานแล้วการสร้างฌานหรือว่าการเป็นอรูปฌานนั้นจึงได้ถูกสูบกินพลังจิตที่ตนได้ทำไว้อยู่นั้นไปซะเป็นจำนวนมากบางคนที่ทำไปก็เกิดการคลั่งไคล้เกิดความเสียสติเกิดเข้าใจตัวเองผิดเพราะว่าในอรูปฌานนั้นมันละเอียดมากเรียกว่านิดหนึ่งก็ไม่มีเป็นอากาศธาตุเป็นสิ่งที่ลึกลับเป็นสิ่งที่ซึ้งมากก็เลยเข้าใจว่าเป็นตัวนั้นได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์เมื่อเป็นเช่นนั้นก็จะทำให้บุคคลผู้นั้นเกิดทิฏฐิเกิดมานะไม่เข้าใจพยายามอวดตัวอวดตนว่าเหล่านี้ได้สำเร็จแล้วแต่ความจริงแล้วนั้นผู้ที่สำเร็จเขาไม่ได้ไปอวดที่ไหนยกตัวอย่างเช่นนายกามนิตนั่นน่ะเขาไปแสวงหาพระพุทธเจ้าเมื่อเขาผิดหวังแล้วเขาก็ไปแสวงหาว่าจะไปพบพระพุทธเจ้าที่ไหนในวันนั้นเขาได้พบพระพุทธเจ้าที่บ้านนายช่างหม้อพระพุทธเจ้าก็แสดงถึงพระนิพพานให้นายกามนิตฟังนายกามนิตก็บอกว่าโอ้แสดงธรรมอย่างนี้ไม่ใช่พระพุทธเจ้าดอกเขาก็เลยหนีไปพบพระมหากัสสปะเขาก็ถามพระมหากัสสปะว่าพระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหนพระมหากัสสปะจึงรู้ว่านอนอยู่กับพระพุทธเจ้าแต่เขาไม่รู้จักพระพุทธเจ้านี่คือแสดงให้เห็นว่าผู้ที่บรรลุนั้นเขาจะเป็นผู้รักษาความดีไว้อย่างเยี่ยมยอดและจะเป็นผู้เข้าใจต่อเหตุผลมีการรับผิดชอบสูงมีเหตุผลอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นการที่เข้าสู่อรูปฌานมากนั้นมันจะกลายเป็นการเสียสติมีมากมายที่บังเกิดความวิปลาสตลอดจนกระทั่งเกิดวิปัสสนูปกิเลสสิ่งเหล่านั้นที่ควรระมัดระวังเพราะฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ได้บำเพ็ญบารมีมา4อสงไขยแสนกับอะไรบรรเพ็ญเอาใจของพระองค์นั่นเองแล้วก็ชาติใดก็ชาตินั้นชาติใดก็ชาตินั้นมีแต่ทำสมาธิเหล่านั้นก็ผลิตพลังจิตให้พระองค์
เสียสงไขยเพียงพอจนกระทั่งได้ตรัสรู้อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเมื่อตรัสรู้แล้วพระองค์ก็ตรัสว่ามรรคแปดนั้นมีความสำคัญยิ่งหนักหนาเพราะว่าเป็นมัชฌิมาปฏิปทาเป็นข้อปฏิบัติเป็นหนทางกลางคำว่าหนทางกลางนั้นถ้าเราจะแปลให้มันตรงตัวก็เรียกว่าหนทางพอดีคือสิ่งที่จะสำเร็จต่างๆเนี่ยสำเร็จด้วยความพอดีไม่ใช่มากเกินไปแล้วสำเร็จไม่ใช่น้อยเกินไปแล้วสำเร็จพอดีจึงจะสำเร็จเราลองคิดพิจารณาดูว่าเวลาที่เรารับประทานอาหารเนี่ยเรามีข้าวเป็นยุ้งเป็นฉางเรามีข้าวเป็นกระสอบมีข้าวมากมายอาหารแต่เวลาเราเอาเข้าปากเนี่ยมันต้องพอดีช้อนเข้าปากมากกว่านั้นก็ไม่ได้น้อยกว่านั้นก็ไม่ได้พอดีฉันใดก็ฉันนั้นสัมมาสมาธิจึงเป็นส่วนที่สามารถสะสมพลังจิตจนกระทั่งสามารถได้บรรลุในธรรมข้อนั้นๆจะเป็นสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิเนี่ยสัมมาสมาธิจะเป็นตัวที่ส่งเสริมให้ทั้ง7ข้อเหล่านั้นบรรลุผลเราอยากจะยกตัวอย่างอีกจากท่านหนึ่งคือนางวิสาขานางวิสาขานั้นได้สำเร็จพระโสดาบันตั้งแต่เมื่ออายุเธอได้7 ขวบและนางวิสาขาก็ยังต้องมาแต่งงานแล้วก็ไปแต่งงานกับคนนอกศาสนาซะอีกด้วยจนกระทั่งวันหนึ่งพระมาบิณฑบาตเมื่อพระมาบิณฑบาตแล้วเขารู้ว่านางวิสาขาเป็นอริยบุคคลเนี่ยต้องใส่บาตรแน่แต่ขณะนั้นนางวิสาขากำลังปฏิบัติพ่อผัวอยู่เพราะฉะนั้นจึงไม่มีโอกาสจึงหันหลีกไปอีกทางหนึ่งเพื่อให้พ่อผัวได้เห็นพระแต่พ่อผัวก็ทำเป็นมองไม่เห็นนางวิสาขาจึงได้นิมนต์พระบอกว่านิมนต์โปรดสัตว์ข้างหน้าเถิดค่ะพ่อผัวของฉันกินของเก่าอยู่เท่านั้นเองเศรษฐีผู้เป็นพ่อผัวจัดการไล่นางวิสาขาออกจากบ้านแกมาด่าฉันต่อหน้าพระอย่างนี้ใช้ไม่ได้นางวิสาขาเธอได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันเธอมีพลังจิตพอเพียงเธอไม่โกรธเธอยังมีสติเพราะฉะนั้นเธอก็ไม่ต้องไปตามที่พ่อผัวไล่เธอก็ได้ถามพ่อผัวว่าพ่อไล่ฉันด้วยเหตุอันใดเศรษฐีก็บอกว่าก็มึงบอกว่ากูกินขี้นี่วะไม่ใช่นะการที่ฉันนิมนต์พระว่าพ่อผัวของฉันกินของเก่าคือกินบุญเก่าไม่ใช่ว่ากินขี้อ๋ออย่างนั้นละเหรอนางวิสาขาเห็นได้ทีก็ทำท่าจะหนีไปละเมื่อไล่ฉันก็ไปแต่นางวิสาขานั้นต้องเข้าใจว่าเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกในสมัยนั้นไม่มีใครรวยเท่าเฉพาะเสื้อตัวเดียวเท่านั้นก็ถึง95 ล้านสำหรับน้ำอบที่จะสระผมนั่นก็ใช้ถึง150 ล้านต่อปีนางวิสาขานั้นรวยกว่าพ่อผัวหลายเท่าแต่ว่าเธอมีสติถ้าหากว่าทำการแตกร้าวในครอบครัวถ้าหากว่าไม่มีสติเป็นเครื่องยับยั้งความเป็นม่ายความแตกร้าวระหว่างครอบครัวก็เกิดขึ้นแต่นางได้สามารถใช้พลังจิตอันนั้นแก้ไขโดยความเป็นพระอริยะเพราะว่าพระโสดาบันก็คือพระอริยะแต่ทำไมถึงต้องมีลูกถึง20 คนลูก20 คนถ้าไม่มีความรักไม่มีกิเลสความรักจะมีลูกได้อย่างไรก็ต้องมีลูกไม่ได้แต่ว่าถ้าหากว่า
นางวิสาขาได้สำเร็จถึงพระอรหันต์นั้นไม่ว่ากันแต่นางวิสาขาสำเร็จพระโสดาบันพระโสดาบันจึงเป็นส่วนสำคัญที่ประชาชนทั้งหลายหรือว่าคนทั้งหลายสามารถสำเร็จได้แล้วก็สามารถครองเรือนได้สามารถเป็นผู้บริหารได้ตั้งแต่สูงสุดลงไปต่ำสุดโดยความเป็นพระโสดาบันแต่ว่าทุกอย่างก็เหมือนกันกับประชาชนธรรมดาแต่ว่าพระโสดาบันนั้นมีความยับยั้งมีสติเช่นเดียวกับนางวิสาขาเมื่อพ่อผัวไล่นางวิสาขาก็จะต้องไปแต่ว่าเมื่อเหตุผลจบแล้วพ่อผัวก็ขออภัยให้นางวิสาขากลับคืนมานางวิสาขาก็บอกว่าข้าพเจ้าฉันเนี่ยเป็นพุทธศาสนิกชนจะให้ฉันอยู่เฉยๆย่อมไม่ได้จะต้องทำบุญพ่อผัวก็อนุญาตนางวิสาขาได้นิมนต์ได้อาราธนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเสวยแล้วก็เชิญพ่อผัวเนี่ยไปฟังเทศหลังจากพระพุทธเจ้าเสวยแล้วพอจบเทศเท่านั้นเองพ่อผัวแม่ผัวนั้นได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันทั้งสองคนมาน้ำตาไหลถ้าไม่มีลูกสะใภ้คนนี้ไหนเลยเราจะเห็นดวงตาเห็นธรรมเช่นนี้ลูกสะใภ้คนนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นผู้ที่มีคุณค่าต่อชีวิตของเราเหลือล้นไม่มีอะไรที่จะตอบแทนนอกจากเราจะเรียกลูกสะใภ้เราว่าแม่เพราะฉะนั้นทั้งสองเศรษฐีผัวเมียกราบนางวิสาขาต่อหน้าพระพุทธเจ้าแล้วว่าเธอจงเป็นแม่ฉันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปไม่ใช่เท่านั้นให้นางวิสาขารีดน้ำนมออกมาแล้วก็ทั้งสองคนดื่มน้ำนมจากของนางวิสาขาถือว่าเป็นลูกโดยถูกต้องนี่คือความสำเร็จของท่านพระอริยบุคคลหรือเรียกว่าพระโสดาเพราะฉะนั้นคำว่าวิปติตัญญูวิปติตัญญูคือดอกบัวที่อยู่เสมอน้ำพร้อมแล้วที่จะบานเหมือนกันกับผู้ที่ได้สะสมพลังจิตหรือสะสมบุญวาสนาบารมีมาสมควรแล้วก็จะสามารถบรรลุได้ไม่ว่าใครไม่ได้เลือกว่าคนนั้นเป็นใครแต่สามารถบรรลุได้เพราะว่าเป็นเนยยะไม่ใช่เป็นวิปติตัญญูเป็นวิปติตัญญูนี่คือพร้อมแล้วเช่นอย่างพระภิกษุรูปหนึ่งไปนายช่างจารณัยเพชรนิมนต์ให้ไปฉันทุกวันก็ได้ฉันมาเป็นเวลา10 ปีอยู่มาวันหนึ่งพระเจ้าแผ่นดินส่งเพชรไปให้จารณัยเธอก็กำลังสับเนื้ออยู่ก็รับเพชรเม็ดนั้นจากราชบุรุษในทันใดนั้นนกกระเรียนเธอมีธุระออกไปข้างนอกจากโรงครัวนกกระเรียนได้กลิ่นเนื้อมันก็เลยโฉบเข้าไปกินกินเพชรเม็ดนั้นเข้าไปในท้องพระนั่งอยู่นั่นก็เห็นชัดเจนว่านกตัวนี้กินเพชรไปซะแล้วกลับคืนมาเพชรหายตายจริงนี่ต้องถูกประหารชีวิตทั้งโคตรแล้วเราจะทำยังไงพระองค์นี้เองละขโมยแน่เพราะฉะนั้นจึงได้ไปขยันขยอว่าท่านเอาไปแล้วเอาคืนมาอาตมาไม่ได้เอาทีนี้พระเนี่ยถ้าหากว่าบอกเมื่อไหร่นะนายพรานที่จะต้องฆ่านกตัวนั้นท่านก็จะต้องมีสินเศร้าหมองท่านบอกว่าท่านตายซะดีกว่าเพราะฉะนั้นนายมณิการหรือผู้ที่จารณัยพลอยจึงได้เอาเชือกมัดแขนมัดขาตีพระองค์นั้นน่ะตีจนกระทั่งเลือดเนี่ยออกมาจากปากเป็นริม
ไอ้นกกระเรียนเนี่ยมันได้กลิ่นเลือดมันก็โฉบมาเพื่อมากินเลือดพระนายมณีการนั่นน่ะโกรธจริงๆอ่ะว่าพระเนี่ยเอาไปแล้วไม่บอกเตะนกกระเรียนทีเดียวตายเลยและพระเห็นนกกระเรียนตายก็ถามว่านกกระเรียนตายหรือยังโยมมันตายแล้วท่านก็จะตายเหมือนนกกระเรียนนี่แหละแต่เมื่อนกกระเรียนตายก็แก้อาตมาซะเถอะทำไมจะต้องแก้ก็นกกระเรียนตัวนั้นมันกินเพชรเม็ดนั้นทำไมท่านไม่บอกแต่ที่แรกอาตมารักศีลยิ่งกว่าชีวิตโยมเอ้ยท่านทีนี้เมื่อไปแล่นกก็ได้เพชรเม็ดนั้นออกมาแล้วนายช่างจรนัยก็ขออภัยต่อพระท่านก็บอกว่าอาตมาไม่มีผูกพยาบาทใครล็อกไม่ต้องขออภัยแต่จะมาฉันที่บ้านโยมอีกต่อไปนั้นคงมาไม่ได้แล้วพระท่านก็เลยเดินทางไปอยู่ในป่าปฏิบัติได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์คำว่าเนยยะนั้นน่ะคือสิ่งที่ได้สะสมอบรมไว้แล้วตั้งแต่อดีตชาติมามากมายจึงได้มากลายเป็นวิปติตัญญูพร้อมที่จะตรัสรู้และยังมีอีกดอกบัวอีกชนิดหนึ่งเรียกว่าอุคติตัญญูหรือเรียกว่าดอกบัวที่บานแล้วเมื่อได้ฟังธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าก็ได้สำเร็จโดยฉับพลันเหมือนกันกับตาฤาษี500 คนตาฤาษี500 คนนั้น8 เดือนเขาจะอยู่ป่าหิมพานต์4 เดือนเขาจะมาหาฉันอาหารตามหมู่บ้านในวันหนึ่งนั่นเขาเดินมาแล้วก็มาพักอยู่ที่ใต้ต้นไม้เทวดานั่นน่ะสถิตอยู่ที่ต้นไม้นั้นก็เนรมิตอาหารให้แก่ท่านฤาษีทั้ง500นั้นพวกฤาษีก็คิดว่าเทวดาเนี่ยให้อาหารไม่มีตัวตนเนี่ยขอดูตัวหน่อยเถอะเทวดาก็ปรากฏตัวให้เห็นแล้วก็ถามเทวดาว่าท่านทำบุญอะไรถึงได้มาเป็นเทวดาอยู่นี่บอกว่าผมรักษาศีลอุโบสถเพียงกึ่งเดียวแล้วก็มาเกิดจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพวกฤาษีต่างๆได้ยินว่าพระพุทธเจ้าอุบัติบังเกิดแล้วหรืออุบัติบังเกิดแล้วเวลานี้อยู่ไหนอยู่ที่วัดเชตวันฤาษีทั้งหมดนั้นเหาะได้แต่ไม่ได้สำเร็จเป็นเพียงอรูปฌานเพราะฉะนั้นจึงได้เหาะไปที่พระพุทธเจ้าที่วัดพระเชตวัน เมื่อเสร็จแล้วพระพุทธเจ้าก็แสดงธรรมไม่ถึง5 นาที500 องค์สำเร็จเป็นพระอรหันต์ทั้งหมดอันนี้เขาเรียกว่าอุคติตัญญูผู้ที่ได้สะสมพลังจิตมาพอแล้วยังเหลือแต่ว่าจะต้องแสงพระอาทิตย์เท่านั้นดอกบัวก็จะพลันบานสัพพปาปัสสะอาการนังพระพุทธเจ้าสอนว่าอย่าทำบาปทั้งปวงอุสสาลสูปสัมปดาจงบำเพ็ญกุศลให้ถึงพร้อมสัจิตะปริโยทปนังการทำจิตใจให้สงบผ่องใสเอตังพุทธานาสาสนังนี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้าในวันมาฆบูชาคือวันที่พระอรหันต์1,250 องค์เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าโดยไม่ได้นัดหมายกันในเวลาตอนบ่ายพระพุทธเจ้าเห็นว่าพระอรหันต์ถึง 1,250 องค์ที่จะมาประชุมกันนั้นจะมีครั้งเดียวเท่านั้นในพุทธกาลพระองค์จึงได้ทรงแสดงย่อธรรมทั้งหมด 84,000 พระธรรมขันธ์ว่าละบาปทำบุญแล้วก็ทำจิตใจให้ผ่องใส
การทำจิตใจให้ผ่องใสนั้นก็คือการดำเนินตามมรรคแปดแล้วก็หาวิธีการที่จะทำสมาธินี้ให้เกิดขึ้นจนกระทั่งสามารถสะสมพลังจิตนี้ให้สมบูรณ์บริบูรณ์ท่านทั้งหลายไม่ต้องใจร้อนบางคนคิดอยากจะสำเร็จนั่งซะหามรุ่งหามค่ำก็ยิ่งไม่สำเร็จใหญ่ก็ยิ่งจะเกิดความวิปลาสขึ้นมาพยายามกระทำไปตามสมควรเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาให้มีครูให้มีอาจารย์แนะนำสั่งสอนให้เพราะว่าการที่ไปทำเองนั้นได้ผลเหมือนกันแต่ว่าได้ผลน้อยอาจจะมีโทษก็ได้การที่ทำสมาธิด้วยตนเองไม่ต้องมีครูมีอาจารย์ก็เหมือนกันกับคนที่เป็นไข้หรือป่วยรักษาตัวเองไม่ไปหาหมอมารักษาจะกินยาควีนินแล้วกินแอสไพรินก็ล่อเข้าไปตั้งเกือบ100 เม็ดทีเดียวก็ตายไปแล้วจะมีอายุต่อไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเมื่อป่วยขึ้นมาก็ต้องหาหมอหมอก็จะมาวินิจฉัยโรคเราก็สามารถรับประทานยาถูกต้องชีวิตก็ยืนยาวฉันใดก็ฉันนั้นการที่เราจะทำสมาธิเราก็ต้องมีครูมีอาจารย์คอยแนะนำว่าอันนี้คือเบื้องต้นอันนี้คือท่ามกลางอันนี้คือที่สุดอันนี้คือปฐมฌานนี่คือทุติยฌานอันนี้คือตติยฌานนี่คือจตุตฌานอันนี้คืออาขานัญจายตนะอกิญจัญญายตนะวิญญาณัญจายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะอันนี้คือสมถะอันนี้คือวิปัสสนาทำเท่านี้ทำอย่างนี้อาจารย์ก็จะแนะนำให้ในที่สุดแทนที่เราจะล่าช้าแต่เราก็เกิดได้บรรลุเร็วขึ้นหรือถ้าหากว่าเรายังไม่บรรลุในปัจจุบันอนาคตก็จะกลายเป็นวิปติตันยูคือดอกบัวเสมอน้ำและหากว่าเราทำได้เต็มที่ก็จะกลายเป็นอุคติตันยูเมื่อได้ฟังธรรมของสัตบุรุษเช่นพระพุทธเจ้าเป็นต้นก็จะได้บรรลุพระอรหันต์เทศนาวสาเนอาวสานการเป็นที่จบลงแห่งพระธรรมเทศนาขออวยพรให้ท่านทั้งหลายจงประสบด้วยอายุวันนะสุขภละอโลคยปฏิภาณธนสารสมบัติพิพัฒนะมงคลชนมาสุขทุกประการจงมีบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายสมทั้งในที่ได้แสดงมาเอวังก็มีด้วยประการฉนี้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเยธัมมาเหตุปปภวาเตสังเหตุงตถาคโตเตสัญจโยนิโรโธจะเอวังวดีมหาสมโนติอิมัสสะธรรมะปริยายัสสะอัตโธสาทายสมันเตหิสกจังธัมโมโสตโบติณบัดนี้อาตมาจะได้แสดงธรรมมีคาถาพรรณนาคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาของสาธุชนทั้งหลายที่ได้เสียสละเวลาเดินทางมาณที่นี้ในโอกาสที่แสดงธรรมในครั้งนี้นั้นเนื่องในวราชวโรกาสที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทรงพระชนครบ80 พรรษาและครองราชย์60 พรรษาเนื่องในโอกาสนี้ได้มีพุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้เจริญพระพุทธมนต์และปฏิบัติความดีเพื่อฉลอง
ในโอกาสที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทรงพระชนมายุ80 พรรษาเป็นมงคลละเลิกอันว่าโอวาทานุสาสนีคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นเป็นของดีเป็นของวิเศษนับว่าเป็นแก้วรัตนมงคลของโลกเพราะเหตุใดเพราะเหตุว่าพระพุทธเจ้านั้นได้ทรงชี้หนทางให้พวกเราทั้งหลายพากันเดินทางไปในทางที่ถูกและในทางที่ควรเมื่อเราหากว่าเราไม่มีคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วเราก็คงจะต้องเกิดขึ้นมาแล้วตายเปล่าไม่ได้อะไรติดตนตามตัวไปแต่เมื่อได้คำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วเราก็ได้ทั้งศีลได้ทั้งสมาธิได้ทั้งปัญญาได้ทั้งทานได้ทั้งศีลได้ทั้งภาวนาทั้งหมดเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นคุณธรรมอันพิเศษทั้งสิ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระพุทธองค์ทรงตรัสถึงมัชฌิมาปฏิปทาการปฏิบัติที่เป็นหนทางกลางหรือหลวงปู่มั่นท่านบอกว่าหนทางพอดีอาตมาก็หลวงพ่อเองก็มีความสนเท่หรือเรียกว่ามีความประทับใจในเมื่อได้ฟังคำแปลของหลวงปู่มั่นว่ามัชฌิมาปฏิปทานั้นคือทางพอดีทางพอดีนั้นมีประโยชน์อย่างไรทางพอดีนั้นมีประโยชน์ทุกแขนงทุกวิชาถ้าเราทำอะไรต่างๆเกินพอดีไปแล้วไม่สำเร็จถ้าขาดความพอดีก็ไม่สำเร็จอีกเช่นเดียวกันเหมือนกันกับเรามีเสื้อผ้าเราก็ต้องให้พอดีกับตัวของเราถ้ามันยานเกินไปก็รุ่มร่ามถ้ามันสั้นเกินไปก็ใช้ไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นตลอดจนกระทั่งการรับประทานอาหารเมื่อเรารับประทานอาหารนั้นเรามีช่องปากของเรานี่ช่องปากของเราใหญ่เล็กแค่ไหนเราก็ใส่เข้าไปในช่องปากของเราพอดีเมื่อเราทำอย่างนี้แล้วเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาคือการปฏิบัติหนทางกลางหรือเรียกว่าปฏิบัติหนทางพอดีถ้าหากว่าเราใช้คำทั้งจานอย่างนี้ยัดใส่เข้าไปครั้งเดียวอย่างนี้มันก็เป็นไปไม่ได้หรือจะเก็บทีละเม็ดใส่อย่างนี้มันก็เป็นไปไม่ได้อีกเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นคำว่าพอดีจึงพอเหมาะกับทุกๆคนเมื่อรับประทานอาหารไปแล้วอาหารก็จะกลายไปเป็นวิตามินโปรตีนแล้วกลายไปเป็นเลือดเป็นเนื้อกลายไปเป็นชีวิตก็เพราะอะไรก็เพราะความพอดีนั่นเองเราจะสร้างบ้านสร้างเมืองสร้างบ้านแปลงเมืองถ้าหากว่าเราไม่รู้จักพอดีนั่นเราสร้างไม่สำเร็จเวลาเขาจะผสมคอนกรีตก็ต้องใช้พอดีหินทรายปูนมิฉะนั้นแล้วคอนกรีตก็จะไม่มีความแข็งแรงหรือเขาจะตัดคือตัดแปรใส่ที่หัวต้นเสานั่นเขาก็ตัดพอดีไม่ให้มันเลยเกินไปจากเสาถ้าเลยเกินไปก็ใช้ไม่ได้ถ้าขาดไปมันก็ใช้ไม่ได้อีกเช่นเดียวกันก็ไม่เกิดความสำเร็จเพราะฉะนั้นความสำเร็จที่เกิดขึ้นมาได้นั้นเกิดขึ้นมาได้จากความพอดีโดยแท้เพราะฉะนั้นในเมื่อเรามีชีวิตอยู่นี่เราก็ต้องใช้ความพอดีในชีวิตของเราเราจะต้องถามตัวเราเองว่าเรามีชีวิตอยู่นี่เพื่ออะไรเพื่อรับประทานเพื่อถ่ายเพื่อสนุกเพื่อเฮฮาเพื่อต้องการอยากได้เงินมากๆเพื่อร่ำเพื่อรวยเป็นมหาเศรษฐีเป็นต้น
อยากเราจะมีความคิดแล้วก็มีความตั้งใจอยากเป็นเช่นนั้นแต่ว่าต้องอยู่ในความพอดีของแต่ละบุคคลเหมือนกันกับภาษาโบราณว่าอย่าไปขี้ตามช้างนั้นน่ะทวารหนักมันใหญ่เวลามันถ่ายออกมามันก้อนเบิ่มเท่าหัวคนแล้วเราเนี่ยก็เรียกว่าท่องทวารสู้ช้างไม่ได้แล้วเราจะไปขี้ตามช้างได้อย่างไรเพราะฉะนั้นจึงเป็นสิ่งที่เรียกว่าพอดีแก่ตัวของตนเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งศีลห้าที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้นั้นเรียกว่าพอเหมาะพอดีกับสาธุชนทั้งหลายไม่ใช่แข่งเกินไปไม่ใช่หย่อนเกินไปเราไม่ฆ่าสัตว์เราก็มีชีวิตอยู่ได้เราไม่ไปขโมยของใครเราก็มีชีวิตอยู่ได้เราไม่ต้องไปผิดลูกเมียของใครเราก็มีชีวิตอยู่ได้เราไม่ต้องไปโกหกหลอกลวงใครเราก็มีชีวิตอยู่ได้เราไม่ต้องไปกินเหล้าเมาสุรายาเสพติดเราก็มีชีวิตอยู่ได้ไม่ใช่ว่าเราจะมีชีวิตอยู่ไม่ได้เพราะเหตุที่เราล่วงละเมิดศีลห้านั้นเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาการปฏิบัติพอดีหลวงพ่อเองเคยเที่ยวธุดงค์เที่ยวไปจนกระทั่งถึงแดนพม่าในสมัยหนึ่งเมื่อไปถึงแดนพม่าแล้วก็ไปพบบ้านหนึ่งเรียกว่าบ้านไทยใหญ่บ้านไทยใหญ่นั้นเขาจะมีร้านขายของเมื่อร้านขายของนั้นเขาจะปิดฉลากไว้ว่าอันนี้ราคา1 สตางค์อันนี้ราคา5 สตางค์อันนี้ราคาบาทหนึ่งอะไรเขาจะเขียนไว้แต่โดยที่ว่าเจ้าของไม่ได้อยู่ในสถานที่นั้นไปทำงานใครอยากได้ก็เอาเงินไปใส่กล่องแล้วก็ถือเอาของไปนี่คือสิ่งหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าศีลห้านั้นถ้าคงอยู่ในสังคมใดสังคมนั้นจะเกิดความสุขมหาศาลอย่างไทยใหญ่ที่หลวงพ่อไปนั่นยังอัศจรรย์ว่าทำไมไม่มีใครโกงใครนี่เป็นเช่นนี้เพราะฉะนั้นการที่เรียกว่าโกงหรือการที่เรียกว่าไม่อยู่ในหลักในเกณฑ์นั้นคือขาดความพอดีถ้ามีความพอดีแล้วการโกงการอะไรต่างๆนั้นย่อมเกิดขึ้นไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าความสันโดษหรือเรียกว่าเรามีชีวิตอยู่อย่างไรชีวิตนั้นก็ถือว่าเป็นของที่มีค่าแล้วมีค่าอย่างยิ่งมีค่ายิ่งกว่าคนที่มีความโลภจนกระทั่งทำผิดศีลธรรมการทำผิดศีลธรรมนั้นแม้จะมีเงินมีทองมีข้าวมีของมีทรัพย์สินสมบัติมากเขาหาได้มีความสุขไม่เขาย่อมจะมีความทุกข์ระเหเร่ร่อนสารพัดที่จะเกิดขึ้นแก่ตัวของเขาซึ่งไม่สามารถที่จะพรรณนาได้ว่าเขามีความทุกข์แค่ไหนเพราะฉะนั้นความไม่พอดีนั่นจึงเป็นเหตุให้คนทั้งหลายนั้นต้องมีความทุกข์ต้องมีความเดือดร้อนอีกประการหนึ่งพระองค์ทรงแสดงถึงศีล8ก็เติมจาก5 ข้อมาอีก3 ข้อก็เป็น8 ข้อโดยการที่ไม่รับอาหารในเวลาวิกาลแล้วก็ไม่อยู่ร่วมระหว่างสตรีบุรุษแล้วก็ไม่นั่งที่นอนอันสูงใหญ่ภายในยัดไปด้วยนุ่นและสำลีอย่างนี้พระองค์เพิ่มขึ้นมานี่ก็ไม่ใช่เพิ่มแบบที่ว่าเกินไป
เรียกว่าพอดีแก่อุบาสกพอดีแก่อุบาสิกาที่จะปฏิบัติเมื่อปฏิบัติศีล8แล้วอดอยากยากเย็นอย่างนั้นเหรอก็หาเป็นเช่นนั้นไม่เพราะว่าศีล8นั้นให้ถือในวันอุโบสถวันใดที่เป็นวันอุโบสถก็ถือศีล8ยิ่งขึ้นไปกว่านั้นคือศีล227ซึ่งเป็นของพระภิกษุที่จะต้องปฏิบัติตามพระธรรมวินัยพระองค์ไม่ได้บัญญัติเกินแก่เหตุพระองค์บัญญัติพอดิบพอดีกับบุรุษที่จะพึงกระทำได้ผู้ที่มีความละอายแก่ใจผู้ที่มีความเกรงกลัวต่อความชั่วในฐานะที่เป็นพระภิกษุก็รักษาศีล227ก็พอดีจะแก่อัตภาพอยู่ได้จนกระทั่งตายแม้ว่าจะอยู่ในเพศพรหมจรรย์ไปเท่าไหร่ก็อยู่ได้เพราะอะไรเพราะเกิดความพอดีนั่นเองเพราะฉะนั้นในการที่เราจะมาทำสมาธิสักครั้งหรือทำสมาธิสัก10 ครั้งหรือจะมาทำสมาธิสัก100 ครั้งอย่างนี้ในการทำแต่ละครั้งนั้นก็ไม่จำเป็นต้องทำมากจนเกินไปทำเอาพอดิบพอดีนี่แหละคำที่ว่าพอดีนั่นก็เรียกว่าไม่หักโหมคำที่ว่าพอดีนั่นก็ไม่ย่อหย่อนเพราะฉะนั้นในธรรมจักรปวัตตนสูตรที่พระองค์ได้ทรงแสดงนั้นพระองค์จึงแสดงว่าอย่าได้ไปร่วงละเมิดคือให้พิจารณาถึงส่วนทั้งสองคือส่วนทั้งสองนั้นหมายความว่าหย่อนเกินไปก็เรียกว่าใช้ไม่ได้ตึงเกินไปก็เรียกว่าใช้ไม่ได้เพราะเหตุที่ว่าพระพุทธองค์นั้นได้ทรงกระทำมาแล้วไอ้ตึงเกินไปนั่นน่ะมันไม่ได้ประโยชน์อะไรคือเรียกว่าอัตตกิลมัฏฐานโยโคดุขโขอนัริโยอนัตถสันหิโตทำตัวให้ลำบากทำตัวให้ทุกข์ยากโดยที่ว่าไม่ได้อะไรนะแต่ทีนี้ถ้าหากว่าย่อหย่อนเกินไปมีความมัวเมาอยู่ในกามกิเลสทั้งหลายโดยที่ไม่ได้ใฝ่หาซึ่งธรรมะเลยอย่างนั้นก็เรียกว่าหย่อนเกินไปก็ใช้ไม่ได้อีกเพราะฉะนั้นในการที่เป็นอุบาสกอุบาสิกามีศีล5ในการที่อุบาสกอุบาสิกามีศีล8ในการที่พระภิกษุมีศีล227นี่คือความพอดีพองามเรียกว่าพอเหมาะที่สุดถ้าเราจะมาคิดว่าชีวิตของเราเนี่ยเราต้องการอะไรหนักหนาเพราะว่าร่างกายของเรานี่เป็นเพียงแต่ส่วนรับใช้ของใจเท่านั้นใจนี้จะเป็นผู้สั่งการกายนี้ก็เท่ากับว่าเป็นเหมือนกันกับตุ๊กตาเมื่อใจสั่งการให้หัวเราะก็หัวเราะสั่งการให้ร้องไห้ก็ร้องไห้สั่งการให้เต้นก็เต้นสั่งการให้วิ่งก็วิ่งหมายความว่าอยู่ภายใต้อำนาจของใจเพราะฉะนั้นร่างกายจึงไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราจะต้องมีความคิดว่ามันวิเศษวิโสจนเกินไปก็อยู่ในสภาพที่เรียกว่าเป็นสังขารชนิดหนึ่งเป็นเรื่องของใจจะเป็นผู้ที่บงการให้องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคถึงได้ทรงแสดงว่าพระองค์แสดงว่าธรรมทั้งหลายมีใจถึงก่อนมีใจประเสริฐสำเร็จแล้วด้วยใจคือใจของคนเราเนี่ยสามารถที่จะไปทางผิดได้สามารถที่จะไปทางถูกได้ถ้าไปในทางที่ถูกก็เรียกว่าเป็นมัคคา
ถ้าไปในทางที่ผิดก็เรียกว่าไม่ใช่หนทางอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นในคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นจึงได้เน้นหนักไปที่ปกครองจิตใจของตนเองอัตตาหิอัตโนนาโถตนนี่แหละจะเป็นที่พึ่งของตนอัตตาหินาสุดันเตหินาถังรพติดุลพังเมื่อบุคคลเตือนตัวเองได้แล้วก็จะได้ที่พึ่งก็หมายความว่าเราจะปล่อยไปให้จิตนี่มันเลื่อนลอยไปตามโอกาสนั้นย่อมเป็นไปไม่ได้จำเป็นที่จะต้องมีธรรมะเป็นเครื่องคุ้มครองมีขันติความอดทนมีวิริยะความภาคเพียรมีอุตสาหะความบากบั่นมีสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบสิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่เตือนให้จิตใจของเราอยู่ในระบบอยู่ในหนทางพระพุทธเจ้านั้นแนะว่าทำทั้งหลายมีใจถึงก่อนมีใจประเสริฐสำเร็จแล้วด้วยใจเป็นคำตรัสที่พระพุทธเจ้าเน้นหนักลงไปที่ว่าเราจะต้องรู้จักประคับประคองใจทีนี้การที่จะประคับประคองใจได้นั้นก็จิตต้องเป็นสมาธิถ้าไม่มีสมาธิแล้วจะทำยังไงมันก็ประคับประคองใจไม่ได้เพราะฉะนั้นในมรรคทั้ง8ที่พระองค์ได้ทรงตรัสไว้นั้นข้อที่8คือสัมมาสมาธิสัมมาสมาธิอยู่ในขั้นสุดท้ายเพราะว่าสัมมาสมาธินั่นเองที่จะทำให้ทั้ง7องค์ที่อยู่ข้างหน้าให้สำเร็จขึ้นมาได้นับตั้งแต่องค์ที่1ที่2 3 4 5 6 7สมาธิจะเป็นตัวที่สามารถที่จะทำให้เกิดพลังจิตเมื่อพลังจิตเกิดขึ้นมาแล้วพระพุทธองค์นั้นได้สะสมพลังจิตมาถึง4 อสงไขยแสนกับเมื่อพระองค์ได้บำเพ็ญถึง4 อสงไขยแสนกับแล้วในการที่พระองค์จะทำสมาธิให้เกิดขึ้นย่อมเป็นของไม่ยากแม้แต่นิดเดียวเมื่อพระองค์ได้สมาธิในขั้นต้นแล้วพระองค์จึงบำเพ็ญวิปัสสนาจนได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อพระองค์ได้ทรงตรัสรู้แล้วพระองค์ก็ไม่ได้ทรงหวงทำไว้แต่เฉพาะพระองค์เท่านั้นทรงจำแนกแจกจ่ายธรรมะของพระองค์ไปยังปวงชนทั้งหลายไม่เลือกว่าคนนั้นจะเป็นคนจนหรือว่าเป็นคนมั่งมีจะเป็นเศรษฐีราชามหากษัตริย์จาจกวานิพกพระองค์ไม่ได้ทรงเลือกพระองค์ทรงแนะนำให้ชนทั้งหลายพากันเข้าใจว่าสมาธิคืออะไรเมื่อเราอ่านพระไตรปิฎกหรืออ่านในคัมภีร์ขุททกนิกายเราจะเห็นประวัติที่พระคันธารจนาจารย์ได้รจนาไว้เมื่อพระองค์แสดงธรรมเทศนาจบแล้วได้สำเร็จมรรคผลธรรมพิเศษมีพระโสดาบันเป็นต้นอันนี้ทุกกันจะเป็นอย่างนั้นทีนี้ถ้าไม่มีสมาธิแล้วจะไปสำเร็จเป็นพระโสดาบันได้อย่างไรจะต้องมีสมาธิมาก่อนเน้นหนักในเรื่องของสมาธิแม้พระองค์นั่งอยู่ภายใต้ต้นโพก็นั่งสมาธิไม่ใช่นั่งวิปัสสนาแต่ว่านั่งสมาธิเพื่อให้เกิดขึ้นถึงวิปัสสนาในอันดับต่อไปอย่างไรก็ตามถ้าเราได้มีสมาธิเป็นตัวตั้งให้แก่ตัวของเราแล้วเราจะสามารถผลิตพลังจิตขึ้นมาได้โดยอัตโนมัติเมื่อเวลาที่ทำสมาธิแล้วเนี่ยสมาธิจะเป็นเครื่องผลิตพลังจิตแล้วก็แทรกซึมไว้ที่จิตแล้วก็ฝังสนิทไว้ที่จิตแล้วก็จะอยู่อย่างถาวรทั้งชาตินี้และชาติหน้า
เพราะอะไรเพราะว่าพลังจิตนั้นที่เกิดขึ้นจากสมาธินั้นเป็นของไม่ตายเป็นของที่จะต้องฝังสนิทให้เป็นบุญให้เป็นวาสนาให้เป็นบารมีแล้วคนที่มีความสุขอยู่ในปัจจุบันเนี่ยก็เพราะว่ามีสมาธิที่ผิดพลังจิตมีสมาธิผิดพลังจิตขึ้นมาได้แล้วก็สามารถที่จะควบคุมจิตใจของตนเองได้ถ้าหากว่าไม่มีสมาธิแล้วก็ไม่สามารถจะผิดพลังจิตขึ้นมาก็เรียกว่าไม่มีพลังจิตเมื่อไม่มีพลังจิตก็ไม่สามารถที่จะควบคุมจิตใจของตนเองได้เป็นอันตรายต่อครอบครัวเป็นอันตรายต่อสังคมเป็นอันตรายต่อโลกเพราะเหตุใดเพราะเหตุว่ามนุษย์ทั้งหลายนี่มันจะมีความคิดแตกต่างกันไม่ใช่มีความคิดอย่างเดียวกันต่างคนต่างคิดต่างคนต่างถือว่าเราถูกในที่สุดก็เกิดความขัดแย้งขึ้นในวงสังคมต่างๆก็เพราะเหตุที่ว่าความเห็นไม่ตรงกันก็เพราะเหตุที่ว่าไม่สามารถที่จะมีพลังจิตมาควบคุมจิตใจของตนเองได้นั่นก็เลยทำให้เกิดความขัดแย้งความขัดแย้งนิดเดียวแต่ว่ามันก็ใหญ่โตมโหฬารกลายเป็นของใหญ่ไปเป็นอันตรายต่อครอบครัวเป็นอันตรายต่อสังคมเป็นอันตรายต่อโลกแต่ถ้าหากว่าสามารถที่จะสร้างสมาธิให้เกิดพลังจิตให้แก่เราได้นั้นพลังจิตเหล่านี้จะต้องไปควบคุมจิตความขัดแย้งเป็นของธรรมดาที่เกิดขึ้นใหญ่โตแค่ไหนก็ลดระดับลงไปจนกระทั่งพ้นขีดอันตรายก็เป็นประโยชน์ต่อครอบครัวเป็นประโยชน์ต่อสังคมและเป็นประโยชน์ต่อโลกเพราะอะไรเพราะว่าเมื่อพระพุทธเจ้าแสดงธรรมจบแล้วก็ปรากฏว่ามีผู้บรรลุธรรมมีพระโสดาบันเป็นต้นพระโสดาบันนั้นน่ะไม่ใช่ว่าสูงส่งอะไรหนักหนาอย่างที่นางวิสาขานั้นทั้งรูปสวยทั้งรวยทรัพย์ได้แต่งงานกับคนนอกศาสนาแล้วก็ได้เกิดปัญหาอะไรขึ้นมามากมายแต่ว่านางวิสาขานั้นได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันย่อมมีพลังจิตพอเพียงจึงทำให้เกิดความสงบสุขในครอบครัวของท่านได้แล้วท่านก็ได้เป็นพุทธอุปถากที่ได้ดูแลพระสงฆ์จำนวนหมื่นจำนวนแสนเพราะว่านางวิสาขานั้นเป็นผู้ที่มีความร่ำรวยมหาศาลแต่ว่าได้ดำเนินการที่ถูกต้องเพราะได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันถ้าไม่มีสมาธิแล้วจะสำเร็จพระโสดาบันได้อย่างไรแล้วนางวิสาขาก็จะต้องมีพลังจิตควบคุมตนด้วยเหตุดังกล่าวการที่เรามีสมาธิให้พอดิบพอดีเขาเรียกว่าสัมมาสมาธิสัมมาสมาธิที่ท่านแสดงไว้ในมรรคทั้ง8นั้นยืนยันอยู่ที่จตุตถฌานคือฌานที่4อย่าไปต้องไปทำให้มันเกินไปกว่านั้นแล้วก็พยายามที่จะทำให้ถึงขั้นนั้นก็ถือว่าใช้ได้เพราะว่าฌานที่1ที่2ที่3ที่4นั้นเป็นสถานที่ผลิตพลังจิตโดยเฉพาะแล้วสามารถที่จะรวบรวมพลังจิตนี้เก็บเอาไว้ได้เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ต่อไปดังนั้นคำสอนของพระพุทธเจ้าจึงเป็นของดีวิเศษนอกจากนั้นแล้วยังมีเหตุคือเยธรรมาเหตุปภวาเตสังเหตุงสถาคโตเตสัญจโยนิโรโธจะเอวังวดีมหาสมโนธรรมทั้งหลายย่อมเกิดจากเหตุธรรมทั้งหลายเหล่านั้นก็ต้องดับไปเพราะเหตุเพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้ว่าเหตุที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันอะไรคือเหตุแล้วเราจะดับจากเหตุอันนั้นให้มัน
สูญสลายไปเนี่ยเราจะทำยังไงอย่างที่เรามีความหิวเนี่ยเราจะให้มันอิ่มเองไม่ได้เราต้องรับประทานแล้วก็ความหิวก็หายไปนี่เหตุเกิดขึ้นแล้วก็ระงับเหตุที่ถูกต้องหรือมันไฟมันกำลังลุกเราเอาน้ำดับเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายนี่ก็เรียกว่าเหตุที่ถูกต้องและคนเราเนี่ยเหตุอะไรจึงเกิดความขัดแย้งขึ้นก็เหตุเพราะความเห็นไม่ลงรอยกันต่างคนก็ต่างมีความเห็นไปคนละทิศละทางความขัดแย้งก็จะต้องเกิดขึ้นทีนี้ก็มาทำความเห็นให้ตรงกันเสียโดยที่ทุกคนเนี่ยก็มาทำสมาธิซะต่างคนก็ต่างพากันทำสมาธิก็เกิดพลังจิตเมื่อเกิดพลังจิตขึ้นมาแล้วความขัดแย้งไม่ต้องไปทำอะไรหรอกมันถูกสลายตัวไปเองเช่นเดียวกันกับความหิวที่เรารับประทานที่เรายังไม่ได้รับประทานในความหิวเนี่ยมันจะดับไปไม่ได้แต่เมื่อรับประทานเมื่อไหร่นี่มันเป็นอัตโนมัติความหิวมันก็จะหายไปโดยอัตโนมัติความขัดแย้งต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกก็เช่นเดียวกันจำเป็นที่จะต้องอาศัยสมาธิสามารถปิดพลังจิตขึ้นมาได้แล้วก็ควบคุมจิตนั้นไว้จึงจะสมกับว่าเยธรรมาเหตุปภวาเตสังเหตุตถาคโตพระตถาคตเจ้าได้ทรงตรัสแล้วว่าธรรมทั้งหลายเกิดจากเหตุธรรมทั้งหลายเหล่านั้นก็จะต้องดับไปเพราะเหตุชีวิตของคนเรานั้นเรามีอะไรเป็นต้นเหตุให้เราเกิดขึ้นมาก็มีพวกกิเลสทั้งหลายทำให้เราต้องเกิดมาเป็นมนุษย์เพราะฉะนั้นเมื่อกิเลสทำให้เราเกิดมาเป็นมนุษย์เราก็ต้องอยู่ภายใต้อำนาจของกิเลสเพราะฉะนั้นการที่เราจะดับทุกข์เราจำเป็นที่จะต้องกำจัดกิเลสการกำจัดกิเลสนั้นน่ะอย่าไปคิดว่ากำจัดทีเดียวแล้วก็หมดไปเลยไม่ใช่ค่อยๆกำจัดไปทีละเล็กทีละน้อยในที่สุดมันก็หมดไปเองเรายกตัวอย่างเช่นนางวิสาขาเธอต้องแต่งงานมีลูกถึง20 คนไม่มีกิเลสยังไงถ้าไม่มีกิเลสจะไปมีลูกได้อะไรตั้ง20 คนความรักมีไหมความรักก็ต้องมีไม่มีความรักจะเกิดกิเลสได้ยังไงแต่ว่ากิเลสเหล่านั้นถูกขจัดลงไปทีละเล็กทีละน้อยแม้ว่าจะครองเรือนแม้ว่าจะทำกิจการงานแม้ว่าจะเป็นผู้นำหรือจะเป็นผู้นำครอบครัวนำสังคมนำประเทศชาตินำโลกก็ดีก็ล้วนแล้วแต่จะต้องมีสมาธิเป็นเครื่องบังคับจิตใจของเขาเหล่านั้นก็จะถือว่าเป็นการดับไปเพราะเหตุเมื่อเป็นเช่นนั้นสันติสุขก็เกิดขึ้นในวงสังคมต่างๆด้วยอาศัยคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ว่าธรรมทั้งหลายเกิดจากเหตุแล้วธรรมทั้งหลายเหล่านั้นดับไปเพราะเหตุเวลาที่เราไฟติดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเหตุแล้วเราเอาเชื้อใส่เข้าไปอีกมันก็หมดเรียบร้อยมันจะไปดับไฟได้ยังไงแต่ถ้าหากว่าไฟมันเกิดขึ้นมานี่เราใช้น้ำดับมันก็ดับได้ตามปกติเหมือนกันกับเราหนักมากอย่างเงี้ยเมื่อมันหนักมากเราก็วางซะความหนักมันก็หายไปสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ต้องให้คิดถึงว่าคำว่ามัชฌิมาปฏิปทาหรือว่าข้อปฏิบัติอันเป็นหนทางกลางนั้นย่อมเป็นสิ่งที่ดีที่สุดถึงที่สุดก็หมายความว่าอยู่ตรงพอดีถ้าขาดความพอดี
ขาดความสำเร็จไม่ว่างานสิ่งนั้นจะเป็นอะไรไม่ว่าค่าครองชีพไม่ว่าความเป็นโรคภัยไข้เจ็บไม่ว่าการที่จะดำเนินชีวิตไม่ว่าเราจะทำธุรกิจใดๆถ้าหากว่าขาดความพอดีไปแล้วก็สิ้นสุดกันถ้ายังรักษาความพอดีไว้ได้เขาก็จะเจริญรุ่งเรืองในการที่พระพุทธเจ้าจะได้แนะนำให้พวกเรานั้นทั้งคฤหัสถธรรมตลอดจนกระทั่งการคบมิตรตลอดจนกระทั่งการแผ่เมตตาอะไรต่างๆเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นของดีทั้งนั้นเพราะความเมตตานั้นพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าเมตตาปถัมภิกาโลกาเมตตาเท่านั้นที่จะคุ้มครองโลกนี้ให้อยู่ได้คำว่าเมตตานั้นก็หมายความถึงว่าความรักในตัวของเราเรียกว่าเมตตาตนความรักที่จะทำคนอื่นให้ได้รับความสุขก็เรียกว่าเมตตาผู้อื่นการที่จะเป็นเช่นนั้นขึ้นมาได้เขาจะต้องมีจุดที่เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาการปฏิบัติเป็นหนทางกลางก็คือสัมมาสมาธิที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้ในมรรคทั้ง8นั่นน่ะองค์ที่8คือสัมมาสมาธิเท่านั้นที่จะทำให้สิ่งต่างๆนี้สงบลงไปได้อย่างเย็นสบายแม้กระทั่งตัวของเราเองประโยชน์ที่จะพึงได้จากพระพุทธศาสนานั้นคือศีลสมาธิปัญญาบุญกุศลวาสนาบารมีต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้เกิดขึ้นมาอยู่ในความพอดิบพอดีเท่านั้นที่จะทำให้เขาได้บุญกุศลได้ความดีต่างๆเพราะว่าเมื่อชาตินี้มีชาติหน้าก็ต้องมีชาติหน้าอาจจะไปเกิดเป็นสุนัขทุกคนอาจจะไปเกิดเป็นช้างม้างัวควายอะไรเราก็รู้ไม่ได้อาจจะไปเกิดในนรกอเวจีเราก็รู้ไม่ได้อีกเพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดคือป้องกันไว้ก่อนคือเรามาทำสมาธิให้เกิดขึ้นในใจของเราเพื่อให้ใจของเรานี้เดินไปในทางที่ถูกต้องเปรียบเหมือนกับรถสัมมาสมาธิก็คือพวงมาลัยแล้วก็พลังของรถสามารถที่จะแล่นไปได้ถ้าหากว่าทำในทางที่ถูกต้องด้วยเหตุดังกล่าวท่านทั้งหลายอย่าได้พากันไปตำหนิติเตียนตัวตนเองเลยว่าเรานี้มีบุญน้อยมีวาสนาน้อยทำอะไรก็ไม่เห็นได้เป็นสิ่งเป็นอันไม่ต้องคิดเพราะว่าความที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์นั้นเราต้องอยู่ภายใต้อำนาจของกรรมที่จะจำแนกของเราให้ไปเป็นไปต่างๆกัมมังสเตวิภัชชติยติดังหินปณิตตายะกรรมนั่นแหละที่จะจำแนกให้เราไปเกิดในที่ดีด้วยและที่ชั่วด้วยอย่างไรก็ตามเมื่อเรามีสมาธิแล้วเนี่ยเราจะแก้ได้หลายประการแม้จะเป็นกรรมที่หนักหนาสาหัสก็สามารถที่จะแก้ได้ยกตัวอย่างเช่นท่านอังคุลิมานได้ฆ่าคนมาแล้ว999 คนยังเหลืออยู่อีกคนเดียวจะครบ1,000ก็ไปเจอพระพุทธเจ้าพอดีเมื่อเจอพระพุทธเจ้าแล้วก็ไล่ตามพระพุทธเจ้าต้องการจะไปฆ่าพระพุทธเจ้าเอานิ้วแต่ไล่เท่าไหร่ก็ไม่ทันจนกระทั่งต้องตะโกนว่าหยุดก่อนหยุดก่อนพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าเราหยุดแล้วอังคุลิมานก็บอกว่าหยุดแล้วทำไมเดินอยู่ล่ะพระพุทธเจ้าก็เลยตรัสว่าเราหยุดการทำบาปทันใดนั้นอังคุลิมานได้สติทันทีสามารถปฏิบัติ
ให้บรรลุเป็นพระอรหันต์ได้เรียกว่าสมาธิได้ทำให้พ้นจากกรรมเวรทั้งปวงอย่างไรก็ตามการทำเนี่ยถือว่าสำคัญภาวิโตการเจริญให้มากพหุลีกโตการกระทำให้มากอภิญญายะจะเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งสัมโพธายะจะเป็นไปเพื่อความรู้ดีนิพพานายะจะเป็นไปเพื่อความดับสนิทสำรวจพอพูดรวมมาก็เข้ามาหาสมาธิก็เช่นเดียวกันกับที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสมรรคทั้ง8นั่นพระองค์ก็มาสรุปลงที่สมาธิเป็นอย่างนั้นเทศนาวสาเนอาวสานการเป็นที่จบลงแห่งพระธรรมเทศนานี้ก็อวยพรให้ท่านทั้งหลายจงประสบด้วยอายุวันนะสุขภละอโลคยะปฏิภาณธนสารสมบัติพิพัฒนมงคลชนมาสุขทุกประการจงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายสมดังในที่ได้แสดงมาเอวังก็มีด้วยประการฉนีสัพพปาปัสสะอาการนังกุศลสูปสัมปดาสัจิตะปริโยทปนังเอตังบุทธานาสาสนันติเอมัสสะธรรมะปริยายัสสะอัตโธสาทายสมันเตหิสักจังธัมโมโสตโบติณบัดนี้อาตมาจะได้แสดงธรรมีกถาพรรณนาคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อเป็นเครื่องปฏิการเฉลิมฉลองศรัทธาของท่านทั้งหลายที่ได้มาประชุมกันในสถานที่นี้อันว่าโอวาทานุสาสนัยคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นเป็นของดีเป็นของวิเศษนับว่าเป็นแก้วรัตนมงคลของโลกเพราะเหตุใดเพราะเหตุว่าคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นสามารถที่จะชี้ช่องทางให้พวกเราทั้งหลายพากันเดินทางไปในทางที่ถูกและในทางที่ควรหากเราไม่มีคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วชีวิตของเราไม่รู้จะเอาประโยชน์ตรงไหนเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็แก่เมื่อแก่แล้วเราก็จะต้องได้รับความทุกข์เขาเรียกว่าแก่เมื่อความแก่เป็นทุกข์อย่างนี้เป็นต้นและเมื่อเวลาที่ดับชีพทำลายขันธ์ก็ไม่มีอะไรที่จะติดตนตามตัวเราไปเมื่อเราได้คำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วเรามีชีวิตแต่ละวันเราสามารถประพฤติปฏิบัติธรรมได้เพราะอะไรเพราะว่าเราเข้าใจในคำสอนของพระพุทธเจ้าว่าอาทิกัลยาณังงามในเบื้องต้นมัชเชกัลยาณังงามในท่ามกลางปริโยสานะกัลยาณังงามในที่สุดอาทิกัลยาณังงามในเบื้องต้นคือศีลมัชเชกัลยาณังงามในท่ามกลางคือสมาธิปริโยสานะกัลยาณังงามในที่สุดคือปัญญาศีลสมาธิปัญญาก็คือหัวใจของพระพุทธศาสนาเมื่อเรามาได้รับคำสั่งสอนจนกระทั่งรู้ว่าอะไรคือศีลอะไรคือสมาธิอะไรคือปัญญาเมื่อเราเข้าใจแล้วเราก็สามารถที่จะใช้ความสามารถของเราปฏิบัติตามที่เราจะกระทำได้เราจะรักษาศีล5ศีล8ความเป็นฆราวาสเราจะรักษาศีล10 227ในความเป็นพระภิกษุสมณเณรก็ย่อมได้เพราะว่าพระพุทธศาสนาเปิดหนทางไว้ให้หมดแล้วหรือเราจะมีความเพียรยิ่งขึ้นไปกว่านั้นเราก็ทำสมาธิกันบ้างก็ทำได้มากบ้างก็ทำได้น้อยก็สุดแล้วแต่ความสามารถของบุคคลนั้น
ทั้งนี้และทั้งนั้นเราก็สามารถทำชีวิตของเรานี้ให้เป็นประโยชน์ได้ยิ่งขึ้นไปกว่านั้นเราก็พยายามที่จะพิจารณาถึงความเกิดดับที่พระองค์ทรงตรัสถึงวิปัสสนานั้นไว้ว่าให้พิจารณาเพื่อความบรรลุในที่สุดถ้าใครมีความสามารถทำถึงขั้นนั้นเขาก็จะบรรลุธรรมสมเจตนานี่คือความวิเศษของคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอาตมาพระเทพเจติยาจารย์มาในวันนี้ด้วยการนิมนต์ของท่านเจ้าคุณพระมหาถาวรเพื่อที่จะได้มาแสดงธรรมเฉลิมฉลองครบรอบ60 ปีแห่งการครองราชย์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการฉลองสิริราชสมบัติในครั้งนี้ปรากฏว่ามีประชาชนนับแสนนับล้านรวมตัวกันถวายพระพรนอกจากนั้นก็ยังมีพระราชอาคันตุกะมาจากประเทศต่างๆถึง26 ประเทศต่างก็มาอวยพรให้แก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราการที่พระองค์ได้ครองราชสมบัติ60 ปีนั้นพระองค์ได้เสียสละทั้งร่างกายจิตใจเพื่อให้พระสกนิกรประชาชนชาวไทยประสบความสุขสิ่งใดที่ขัดข้องพระองค์ได้ทรงแก้ไขนอกเหนือจากนั้นในส่วนธรรมะพระองค์ก็สนับสนุนเช่นลงทุนให้พระเรียนมหาปรริญญาซึ่งทรงพิจารณาเห็นว่าคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นเป็นภาษาบาลีหากว่าเราไม่รู้จักภาษาบาลีเราก็จะไม่ทราบซึ้งถึงคำสอนเหล่านั้นเพราะฉะนั้นเพื่อให้พระพุทธศาสนาดำรงมั่นทั้งในปริยัติและปฏิบัติพระองค์จะได้ทรงเสียสละอันยิ่งใหญ่บริจาคพระราชทรัพย์เพื่อที่จะให้เป็นต้นทุนของการดำเนินงานเกี่ยวกับพระปริยัติธรรมเพราะว่าในคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นมีอยู่3 ประเภทคือพระปริยัติธรรมพระปฏิบัติธรรมและพระปฏิเวทธรรมในทั้ง3 ประการนี้เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาพระปริยัติธรรมนั้นก็คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่ได้ทรงแสดงไปสาวกกำหนดจดจำเป็นแบบฉบับตำรับตำราที่เรียกว่าพระไตรปิฎกมี 84,000 พระธรรมขันธ์และพระปฏิบัติธรรมนั้นคือเรามีกายมีใจมีศรัทธาได้ฟังพระปริยัติธรรมแล้วก็เกิดความเชื่อความเลื่อมใสมาปฏิบัติศีลบ้างสมาธิบ้างปัญญาบ้างสมแก่ความสามารถของแต่ละบุคคลอันนั้นถือว่าเป็นปฏิบัติธรรมพระปฏิเวทธรรมนั้นเมื่อผู้ปฏิบัติตามพระปริยัติธรรมแล้วผลก็เกิดขึ้นสมควรแก่การปฏิบัติมากก็ได้มากปฏิบัติน้อยก็ได้น้อยบ้างก็ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบ้างก็ได้สำเร็จเป็นสกิทาคานาคาพระอรหันต์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานั้นพระองค์ได้ทรงเสด็จไปศึกษาธรรมะจากพระเถรานุเถระทั่วประเทศไทยและพระองค์ก็ทรงสนับสนุนพระพุทธศาสนามาเป็นลำดับแม้กระทั่งพระองค์ได้ทรงเสียสละได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุเพื่อที่จะปฏิบัติธรรมให้ถึงแก่นธรรมแสดงว่าพระเจ้าแผ่นดินไทยนั้น
ได้ทรงปฏิบัติครบถ้วนบริบูรณ์สมแล้วที่พระสกนิกรชนจำนวนเป็นล้านๆคนได้ออกมาแสดงความจงรักภักดีตลอดจนกระทั่งได้แส่ซ้องสรรเสริญในที่ต่างๆไม่เฉพาะประเทศไทยเท่านั้นแม้ต่างประเทศก็ยังได้ยินเสียงแส่ซ้องอันนี้ไปทั่วโลกอาตมาเองอยู่ที่ประเทศแคนาดาเสียงเหล่านี้ก็ดังไปถึงประเทศแคนาดาสถานีโทรทัศน์ก็ดีวิทยุก็ดีหนังสือพิมพ์ก็ดีก็ได้ตีข่าวเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใหญ่โตเพราะฉะนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราจึงชื่อว่าอินเตอร์เนชั่นแนลพระองค์ได้เป็นกษัตริย์ที่โลกยอมรับดังนั้นในคำสอนของพระพุทธเจ้าที่อาตมาได้แสดงมานี้เพื่อให้เข้าใจถึงว่าพระธรรมคำสอนนั้นไม่ได้สอนเฉพาะแต่ใครเพียงคนเดียวพระพุทธเจ้าทรงแนะนำสั่งสอนทั่วไปทั้งหมดไม่ว่าคนนั้นจะเป็นคนยากจนหรือว่าเป็นคนมั่งมีหรือจะเป็นยาจกวณิพกหรือจะเป็นเศรษฐีกหบดีราชามหากษัตริย์ธรรมะของพระองค์ได้ส่งเข้าไปสู่ใจของมวลมนุษยชาติเหล่านั้นเมื่อบุคคลผู้ใดมีบุญมีวาสนาท่านจึงได้เปรียบคนที่ในโลกนี้มีอยู่เหมือนกันกับดอกบัวสี่เหล่าเหล่าหนึ่งนั้นที่เกิดขึ้นมาก็เป็นภักษาแห่งปลาและเต่าในเหล่านี้ท่านเปรียบเหมือนกับปะทะปรมะบุคคลที่ไม่อยากฟังบุคคลที่ไม่อยากปฏิบัติบุคคลที่ไม่มีศรัทธาคนเหล่านั้นถือว่าเกิดขึ้นมาเสียชาติเปล่าๆหรือว่าเกิดขึ้นมาไม่ได้อะไรเลยนอกจากนั้นยังแบกความทุกข์ตามไปในชาติต่างๆอีกด้วยแล้วยังมีดอกบัวอีกชนิดหนึ่งเป็นดอกบัวที่เกิดขึ้นมาแล้วอยู่ในกลางน้ำซึ่งในบาลีบอกว่าเป็นเนยยะหมายความว่าเริ่มมีศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสว่าคำสอนของพระพุทธเจ้านี้เป็นของดีของวิเศษอย่างจริงแท้เขาเหล่านั้นได้พากันพยายามที่จะมาปฏิบัติศีลบ้างสมาธิบ้างปัญญาบ้างเขาเหล่านั้นได้กลายเป็นพุทธบริษัทคือภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาพวกที่เรียกว่าเป็นเนยยะนั้นเขาได้มีสิ่งที่เขาจะต้องทำคือการทำบุญให้ทานกองการกุศลสวดมนต์ภาวนาสดับตรับฟังพระธรรมเทศนาตลอดจนกระทั่งการสร้างวัดวาอารามตลอดจนกระทั่งการสนับสนุนตักบาตรทำบุญก็แล้วแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นก็เพราะว่าเขามาพิจารณาเห็นแล้วว่าการที่เกิดมานี้ไม่ใช่ว่าเกิดมาแล้วกันก็ต้องตายแต่นี้ตายก็ไม่ใช่ตายไปเฉยๆต้องเกิดใหม่เขาเรียกว่าเป็นภพเป็นชาติที่จะต้องเกิดต่อไปการที่จะเป็นภพเป็นชาติเกิดต่อไปนั่นเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เราท่านทั้งหลายจะเป็นพระราชามหากษัตริย์จะเป็นเศรษฐีกหบดีจะเป็นยาจกวณิพกมีสิ่งเดียวที่จะต้องเหมือนกันก็คือความตายและมีสิ่งเดียวที่เหมือนกันก็คือต้องเกิดมาใหม่การเกิดมาใหม่นั้นถ้าหากว่าทำความไม่ดีเขาจะไปเกิดในอบายอบายนั้นมีสี่คือสัตว์เดรัจฉานอย่างนี้พวกสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานพวกอบายทั้งสี่นรกถ้าหากว่าเขาเป็นเนยยะหมายความว่ามีศรัทธาและปฏิบัติความดีแล้ว
เขาจะไม่ไปสู่อบายไม่ต้องไปเกิดในนรกไม่ต้องไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานไม่ต้องไปเกิดเป็นอสุรกายอะไรเหล่านี้แล้วเขาจะมาเกิดอีกก็คือเป็นมนุษย์แล้วเขาก็จะมีศรัทธาต่อไปอีกยกตัวอย่างเช่นสองพี่น้องเนี่ยเขาได้ไปทำสวนอ้อยอยู่ในป่าการทำสวนอ้อยในเมื่อเวลา 2,000 กว่าปีมานั้นกิจที่จะต้องไปหีบเอาน้ำไม่มีเมื่อเวลาตัดโคนแล้วพอตัดปลายน้ำก็ไหลโจกในวันหนึ่งน้องชายได้ไปที่สวนอ้อยตัดอ้อยมา2 ลำเพื่อตัวลำหนึ่งแล้วก็เพื่อพี่ชายลำหนึ่งมาถึงระหว่างทางได้มาพบพระประเจกโพธิ์มีศรัทธาต้องการอยากจะถวายน้ำอ้อยจึงได้ตัดปลายอ้อยน้ำอ้อยก็ไหลลงไปในบาตรของท่านพระประเจกแล้วเธอก็คิดว่าพี่ชายก็ควรจะได้บุญอันนี้ด้วยอยากกระนั้นเลยเราตัดอ้อยของพี่ชายนี้ถวายแก่ท่านพระประเจกโพธิ์แล้วพระประเจกโพธิ์ก็ให้พรส่วนทางน้องชายนั้นเขาอธิษฐานว่าขอให้ข้าพเจ้าได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติแล้วก็กลับไปบอกพี่ชายว่าฉันได้เอาอ้อยทำบุญให้พี่แล้วพี่จะอธิษฐานยังไงก็สุดแล้วแต่เธอพี่ชายก็อธิษฐานว่าขอให้ข้าพเจ้าเห็นธรรมที่พระผู้เป็นเจ้าเห็นแล้วไม่ต้องการจะไปเกิดอีกหลายชาติแล้วทั้งสองพี่น้องต่างคนก็ต้องตายไปเมื่อพี่ชายและน้องชายนั้นก็ตายไปก็ไปเกิดเป็นเศรษฐีพี่ชายก็ไปเกิดเช่นเดียวกันแต่ว่าเมื่อไปฟังธรรมแล้วก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ไปในชาติที่ศาสนาของพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่ากัสสปส่วนน้องชายนั้นได้สร้างวัดขึ้นมาถวายแก่พระพุทธเจ้าเธอได้สร้างกุฏิเขาเรียกว่าคันธกุฏิถวายพระพุทธเจ้าคือว่ากุฏิไม้หอมซึ่งวิจิตรพิสดารหมดเงินไปถึง45 โกฏให้ถวายพระพุทธเจ้าเมื่อสร้างกุฏิเสร็จแล้วเธอก็อาราธนาพระพุทธเจ้ามาแสดงธรรมและเธอก็ได้เอาเพชรพลอยทับทิมเท่าก้อนส้มโอก็แสดงว่าเป็นพลอยทับทิมที่ใหญ่มากแล้วก็มีค่าสูงสุดเอาไปติดกันเทศในขณะนั้นยังมีโจรก็ปลอมตัวเข้าไปฟังเทศด้วยเมื่อเข้าไปฟังเทศไอ้โจรมันก็ขยับไปเรื่อยเพื่อที่จะขยับไปเอาทับทิมเม็ดนั้นในขณะนั้นนั่นเองพระพุทธเจ้าก็เห็นโจรกำลังเดินมาและกำลังจะเอาก็ถามเศรษฐีว่าเศรษฐีเสียดายไหมเศรษฐีก็บอกว่าไม่เสียดายก็ให้มันไปเศรษฐีก็เลยได้อธิษฐานว่าถ้าข้าพเจ้าเกิดชาติใดชั้นใดทรัพย์สมบัติของข้าพเจ้าไม่ต้องการให้ใครแล้วคนนั้นก็เอาไม่ได้ต่อมาอีกชาติหนึ่งก็มาเกิดในศาสนาพระพุทธเจ้าของเราเธอได้ชื่อว่าโชติยเศรษฐีเพราะมีปราสาทที่ไม่ต้องใช้ตะเกียงไม่ต้องใช้ไฟแต่สามารถมีความสว่างทั้งกลางวันและกลางคืนไม่มีใครที่จะมีความร่ำรวยไปเท่ากันกับโชติยเศรษฐีพระเจ้าอาชาติศัตรูก็มาคิดว่าไอ้หมอนี่มันดีกว่าเราจะต้องยกทหารไปยึดปราสาทของมันในขณะนั้นโชติยเศรษฐีไปนั่งฟังธรรมของพระพุทธเจ้าเมื่อเวลาที่
พระเจ้าอาชาติศัตรูยกทัพไปนั้นปรากฏว่าทัพที่ออกจากปราสาทของเศรษฐีนั้นมากกว่าทหารของพระเจ้าอาชาติศัตรูพระเจ้าอาชาติศัตรูก็ต้องสั่งถอยทัพแล้วก็ไปที่วัดไปฟังเพื่อที่จะไปฟังธรรมเช่นเดียวกันในเมื่อฟังธรรมจบแล้วเศรษฐีก็ถามว่าเธอซ่องสุมไพร่พลอยู่เพื่ออะไรโชติยะเศรษฐีก็ตอบว่าข้าพระเจ้าไม่ได้สะสมไพร่พลแต่ไพร่พลเหล่านั้นเกิดจากบุญพระพุทธเจ้าก็ได้ทรงยืนยันเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเศรษฐีก็เลยมีจิตใจสมเพชว่าเป็นถึงพระเจ้าแผ่นดินแล้วทำไมถึงมีความโลภถึงขนาดนี้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นก็จะมาแย่งเอาเศรษฐีก็เลยขอบวชแก่ที่พระพุทธเจ้าแล้วปฏิบัติก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์นี่คือเนยยะคือหมายความว่าผู้ที่กำลังปฏิบัติกันอยู่ในเวลานี้ที่มีศรัทธาอยู่ในเวลานี้เขาเรียกว่าเนยยะดอกบัวเกิดแล้วอยู่ที่กลางน้ำแล้วยังมีดอกบัวอีกชนิดหนึ่งเกิดอยู่ที่เสมอน้ำเกิดอยู่ที่เสมอน้ำนั้นพร้อมแล้วที่จะสำเร็จในปัจจุบันชาติเพราะอะไรเพราะว่าได้สะสมวาสนาบารมีมาเต็มที่ท่านทั้งหลายจงเข้าใจเถิดว่าการทำสมาธินี้เพื่อประโยชน์อะไรการทำสมาธินั้นเพื่อประโยชน์สะสมพลังจิตพลังจิตจะเกิดขึ้นได้อย่างไรพลังจิตจะเกิดขึ้นได้จากความเป็นสมาธิเมื่อสมาธิเกิดขึ้นมาแล้วพลังจิตก็เกิดตามมาด้วยในแต่ละครั้งที่เราทำสมาธินั้นพลังจิตจะเข้าไปแทรกซึมอยู่ในจิตฝังสนิทอยู่ในใจเป็นการถาวรเราทำกี่ครั้งก็ตามพลังจิตจะเข้าไปฝังสนิทอยู่ในใจของเรานั้นทุกครั้งพลังจิตเหล่านี้จะเพิ่มจะเติมจะเพิ่มจะเติมขึ้นไปเรื่อยจนกว่าจะถึงซึ่งพระนิพพานดังนั้นโชติยะเศรษฐีเธอได้เป็นเนยยะมาตั้งแต่ชาติที่ศาสนาของพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าขสบเธอก็ได้มีพลังจิตต่อมาจนกระทั่งถึงโชติยะเศรษฐีและเธอก็มาฟังธรรมจบธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าก็ได้บรรลุการที่จะบรรลุเช่นนั้นเพราะได้สะสมมาก่อนแล้วเราท่านทั้งหลายการสะสมสมาธินั้นต้องเข้าใจนะว่าเราทำเพื่ออะไรเราทำเพื่อสะสมพลังจิตพลังจิตนั้นมีคุณประโยชน์อย่างไรบ้างพลังจิตนั่นแหละคือบุญวาสนาบารมีครบถ้วนอยู่ในพลังจิตเพราะฉะนั้นการทำสมาธินั้นจึงได้ชื่อว่าเรากำลังปฏิบัติมรรคแปดมรรคแปดข้อที่8นั้นเรียกว่าสัมมาสมาธิสัมมาสมาธินั้นคือสมาธิที่ถูกต้องไม่มากเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปมากเกินไปก็ไม่ใช่มรรคแปดน้อยเกินไปก็ไม่ใช่มรรคแปดพอดิบพอดีถึงจะใช่มรรคแปดที่ท่านได้แสดงไว้ว่าสัมมาสมาธินั้นมีฌานที่1ถึงฌานที่4เรียกว่าเป็นสัมมาสมาธิและสัมมาสมาธินี้เองที่จะได้สะสมสร้างสมพลังจิตนอกเหนือเกินไปเช่นอย่างอรูปฌานนั่งสมาธิสบายมากเกินไปโดยที่ใช้เวลานานเมื่อใช้เวลานานแล้วการสร้างฌานหรือว่าการเป็นอรูปฌานนั้นจึงได้ถูกสูบกินพลังจิตที่ตนได้ทำไว้อยู่นั่นไปซะเป็นจำนวนมากบางคนที่ทำไปก็เกิดการคลั่งไคล้
เกิดความเสียสติเกิดเข้าใจตัวเองผิดเพราะว่าในอรูปฌานนั้นมันละเอียดมากเรียกว่านิดหนึ่งก็ไม่มีเป็นอากาศธาตุเป็นสิ่งที่ลึกลับเป็นสิ่งที่ลึกซึ้งมากก็เลยเข้าใจว่าเป็นตัวนั้นได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์เมื่อเป็นเช่นนั้นก็จะทำให้บุคคลผู้นั้นเกิดทิฏฐิเกิดมานะไม่เข้าใจพยายามอวดตัวอวดตนว่าเหล่านี้ได้สำเร็จแล้วแต่ความจริงแล้วนั้นผู้ที่สำเร็จเขาไม่ได้ไปอวดที่ไหนยกตัวอย่างเช่นนายกามนิตนั่นน่ะเขาไปแสวงหาพระพุทธเจ้าเมื่อเขาผิดหวังแล้วเขาก็ไปแสวงหาว่าจะไปพบพระพุทธเจ้าที่ไหนในวันนั้นเขาได้พบพระพุทธเจ้าที่บ้านนายช่างหม้อพระพุทธเจ้าก็แสดงถึงพระนิพพานให้นายกามนิตฟังนายกามนิตก็บอกว่าโอ้แสดงธรรมอย่างนี้ไม่ใช่พระพุทธเจ้าดอกเขาก็เลยหนีไปพบพระมหากัสสปะเขาก็ถามพระมหากัสสปะว่าพระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหนพระมหากัสสปะจึงได้รู้ว่านอนอยู่กับพระพุทธเจ้าแต่เขาไม่รู้จักพระพุทธเจ้านี่คือแสดงให้เห็นว่าผู้ที่บรรลุนั้นเขาจะเป็นผู้รักษาความดีไว้อย่างเยี่ยมยอดและจะเป็นผู้เข้าใจต่อเหตุผลมีการรับผิดชอบสูงมีเหตุผลอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นการที่เข้าสู่อรูปฌานมากนั้นมันจะกลายเป็นการเสียสติมีมากมายที่บังเกิดความวิปลาสตลอดจนกระทั่งเกิดวิปัสสนูปกิเลสสิ่งเหล่านั้นที่ควรระมัดระวังเพราะฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ได้บำเพ็ญบารมีมา4อสงไขยแสนกับอะไรบำเพ็ญเอาใจของพระองค์นั่นเองแล้วก็ชาติใดก็ชาตินั้นชาติใดก็ชาตินั้นมีแต่ทำสมาธิเหล่านั้นก็ผลิตพลังจิตให้พระองค์4อสงไขยเพียงพอจนกระทั่งได้ตรัสรู้อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเมื่อตรัสรู้แล้วพระองค์ก็ตรัสว่ามรรคแปดนั้นไม่มีความสำคัญยิ่งหนักหนาเพราะว่าเป็นมัชฌิมาปฏิปทาเป็นข้อปฏิบัติเป็นหนทางกลางคำว่าหนทางกลางนั้นถ้าเราจะแปลให้มันตรงตัวก็เรียกว่าหนทางพอดีคือสิ่งที่จะสำเร็จต่างๆเนี่ยสำเร็จด้วยความพอดีไม่ใช่มากเกินไปแล้วสำเร็จไม่ใช่น้อยเกินไปแล้วสำเร็จพอดีจึงจะสำเร็จเราลองคิดพิจารณาดูว่าเวลาที่เรารับประทานอาหารเนี่ยเรามีข้าวเป็นยุ้งเป็นฉางเรามีข้าวเป็นกระสอบมีข้าวมากมายอาหารแต่เวลาเราเอาเข้าปากเนี่ยมันต้องพอดีช้อนเข้าปากมากกว่านั้นก็ไม่ได้น้อยกว่านั้นก็ไม่ได้พอดีฉันใดก็ฉันนั้นสัมมาสมาธิจึงเป็นส่วนที่สามารถสะสมพลังจิตจนกระทั่งสามารถได้บรรลุในธรรมข้อนั้นๆจะเป็นสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิเนี่ยสัมมาสมาธิจะเป็นตัวที่ส่งเสริมให้ทั้ง7ข้อเหล่านั้นบรรลุผลเราอยากจะยกตัวอย่างอีกจากท่านหนึ่งคือนางวิสาขนั้นได้สำเร็จพระโสดาบันตั้งแต่เมื่ออายุเธอได้7 ขวบและนางวิสาขาก็ยังต้องมาแต่งงานแล้วก็ไปแต่งงานกับคนนอกศาสนาซะอีกด้วยจนกระทั่งวันหนึ่งพระมาบิณฑบาตเมื่อพระมาบิณฑบาตแล้วเขารู้ว่านางวิสาขาเป็นอริยบุคคลเนี่ยต้องใส่บาตรแน่แต่ขณะนั้นนางวิสาขากำลังปฏิบัติพ่อผัวอยู่เพราะฉะนั้นจึงไม่มีโอกาสจึงหันหลีกไปอีกทางหนึ่งเพื่อให้พ่อผัว
ได้เห็นพระแต่พ่อผัวก็ทำเป็นมองไม่เห็นนางวิสาขาจึงได้นิมนต์พระบอกว่านิมนต์โปรดสัตว์ข้างหน้าเถิดค่ะพ่อผัวของฉันกินของเก่าอยู่เท่านั้นเองเศรษฐีผู้เป็นพ่อผัวจัดการไล่นางวิสาขาออกจากบ้านแกมาด่าฉันต่อหน้าพระอย่างนี้ใช้ไม่ได้นางวิสาขาเธอได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันเธอมีพลังจิตพอเพียงเธอไม่โกรธเธอยังมีสติเพราะฉะนั้นเธอก็ไม่ต้องไปตามที่พ่อผัวไล่เธอก็ได้ถามพ่อผัวว่าพ่อไล่ฉันด้วยเหตุอันใดเศรษฐีก็บอกว่าก็มึงบอกว่ากูกินขี้นี่วะไม่ใช่นะการที่ฉันนิมนต์พระว่าพ่อผัวของฉันกินของเก่าคือกินบุญเก่าไม่ใช่ว่ากินขี้อ๋ออย่างนั้นละเหรอนางวิสาขาเห็นได้ทีก็ทำท่าจะหนีไปละเมื่อไล่ฉันก็ไปแต่นางวิสาขานั้นต้องเข้าใจว่าเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกในสมัยนั้นไม่มีใครรวยเท่าเฉพาะเสื้อตัวเดียวเท่านั้นก็ถึง95 ล้านสำหรับน้ำอบที่จะสระผมนั่นก็ใช้ถึง150 ล้านต่อปีนางวิสาขานั้นรวยกว่าพ่อผัวหลายเท่าแต่ว่าเธอมีสติถ้าหากว่าทำการแตกเร้าในครอบครัวถ้าหากว่าไม่มีสติเป็นเครื่องยับยั้งความเป็นไม้ความแตกร้าวระหว่างครอบครัวก็เกิดขึ้นแต่นางได้สามารถใช้พลังจิตอันนั้นแก้ไขโดยความเป็นพระอริยะเพราะว่าพระโสดาบันก็คือพระอริยะแต่ทำไมถึงต้องมีลูกถึง20 คนลูก20 คนถ้าไม่มีความรักไม่มีกิเลสความรักจะมีลูกได้อย่างไรก็ต้องมีลูกไม่ได้แต่ว่าถ้าหากว่านางวิสาขาได้สำเร็จถึงพระอรหันต์นั้นไม่ว่ากันแต่นางวิสาขาสำเร็จพระโสดาบันพระโสดาบันจึงเป็นส่วนสำคัญที่ประชาชนทั้งหลายหรือว่าคนทั้งหลายสามารถสำเร็จได้แล้วก็สามารถครองเรือนได้สามารถเป็นผู้บริหารได้ตั้งแต่สูงสุดลงไปต่ำสุดโดยความเป็นพระโสดาบันแต่ว่าทุกอย่างก็เหมือนกันกับประชาชนธรรมดาแต่ว่าพระโสดาบันนั้นมีความยับยั้งมีสติเช่นเดียวกับนางวิสาขาเมื่อพ่อผัวไล่นางวิสาขาก็จะต้องไปแต่ว่าเมื่อเหตุผลจบแล้วพ่อผัวก็ขออภัยให้นางวิสาขากลับคืนมานางวิสาขาก็บอกว่าข้าพเจ้าฉันเนี่ยเป็นพุทธศาสนิกชนจะให้ฉันอยู่เฉยๆย่อมไม่ได้จะต้องทำบุญพ่อผัวก็อนุญาตนางวิสาขาได้นิมนต์ได้อาราธนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเสวยแล้วก็เชิญพ่อผัวเนี่ยไปฟังเทศหลังจากพระพุทธเจ้าเสวยแล้วพอจบเทศเท่านั้นเองพ่อผัวแม่ผัวนั้นได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันทั้งสองคนมาน้ำตาไหลถ้าไม่มีลูกสะใภ้คนนี้ไหนเลยเราจะเห็นดวงตาเห็นธรรมเช่นนี้ลูกสะใภ้คนนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นผู้ที่มีคุณค่าต่อชีวิตของเราเหลือล้นไม่มีอะไรที่จะตอบแทนนอกจากเราจะเรียกลูกสะใภ้เราว่าแม่เพราะฉะนั้นทั้งสองเศรษฐีผัวเมียกราบนางวิสาขาต่อหน้าพระพุทธเจ้าแล้วว่าเธอจงเป็นแม่ฉันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปไม่ใช่เท่านั้นให้นางวิสาขารีดน้ำนมออกมาแล้วก็ทั้งสองคนดื่มน้ำนมจากของนางวิสาขาถือว่าเป็นลูกโดยถูกต้องนี่คือความสำเร็จของท่านพระอริยบุคคลหรือเรียกว่าพระโสดา
เพราะฉะนั้นคำว่าวิปวิปติตัญญูวิปติตัญญูคือดอกบัวที่อยู่เสมอน้ำพร้อมแล้วที่จะบานเหมือนกันกับผู้ที่ได้สะสมพลังจิตหรือสะสมบุญวาสนาบารมีมาสมควรแล้วก็จะสามารถบรรลุได้ไม่ว่าใครไม่ได้เลือกว่าคนนั้นเป็นใครแต่สามารถบรรลุได้เพราะว่าเป็นเนยยะไม่ใช่เป็นวิปติตัญญูเป็นวิปติตัญญูนี่คือพร้อมแล้วเช่นอย่างพระภิกษุรูปหนึ่งไปนายช่างจารณัยเพชรนิมนต์ให้ไปฉันทุกวันก็ได้ฉันมาเป็นเวลา10 ปีอยู่มาวันหนึ่งพระเจ้าแผ่นดินส่งเพชรไปให้จารณัยเธอก็กำลังสับเนื้ออยู่ก็รับเพชรเม็ดนั้นจากราชบุรุษในทันใดนั้นนกกระเรียนเธอมีธุระออกไปข้างนอกจากโรงครัวนกกระเรียนได้กลิ่นเนื้อมันก็เลยโฉบเข้าไปกินกินเพชรเม็ดนั้นเข้าไปในท้องพระนั่งอยู่นั่นก็เห็นชัดเจนว่านกตัวนี้กินเพชรไปซะแล้วกลับคืนมาเพชรหายตายจริงนี่ต้องถูกประหารชีวิตทั้งโคตรแล้วเราจะทำยังไงพระองค์นี้เองเราขโมยแน่เพราะฉะนั้นจึงได้ไปขยันขยอว่าท่านเอาไปแล้วเอาคืนมาอาตมาไม่ได้เอาทีนี้พระนี่ถ้าหากว่าบอกเมื่อไหร่นะนายพรานที่จะต้องฆ่านกตัวนั้นท่านก็จะต้องมีสินเศร้าหมองท่านบอกว่าท่านตายซะดีกว่าเพราะฉะนั้นนายมณิการหรือผู้ที่จารณัยพลอยจึงได้เอาเชือกมัดแขนมัดขาตีพระองค์นั้นน่ะตีจนกระทั่งเลือดเนี่ยออกมาจากปากเป็นริมไอ้นกกระเรียนเนี่ยมันได้กลิ่นเลือดมันก็โฉบมาเพื่อมากินเลือดพระนายมณีการนั่นน่ะโกรธจริงๆอ่ะว่าพระเนี่ยเอาไปแล้วไม่บอกไอ้นกกระเรียนทีเดียวตายเลยและพระเห็นนกกระเรียนตายก็ถามว่านกกระเรียนตายหรือยังโยมมันตายแล้วท่านก็จะตายเหมือนนกกระเรียนนี่แหละแต่เมื่อนกกระเรียนตายก็แก้อาตมาซะเถอะทำไมจะต้องแก้ก็นกกระเรียนตัวนั้นมันกินเพชรเม็ดนั้นทำไมท่านไม่บอกแต่ที่แรกอาตมารักศีลยิ่งกว่าชีวิตโยมเอ้ยท่านทีนี้เมื่อไปแล่นกก็ได้เพชรเม็ดนั้นออกมาแล้วนายช่างจารณัยก็ขออภัยต่อพระท่านก็บอกว่าอาตมาไม่มีผูกพยาบาทใครล็อกไม่ต้องขออภัยแต่จะมาฉันที่บ้านโยมอีกต่อไปนั้นคงมาไม่ได้แล้วพระท่านก็เลยเดินทางไปอยู่ในป่าปฏิบัติได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์คำว่าเนยยะนั้นน่ะคือสิ่งที่ได้สะสมอบรมไว้แล้วตั้งแต่อดีตชาติมามากมายจึงได้มากลายเป็นวิปติตัญญูพร้อมที่จะตรัสรู้และยังมีอีกดอกบัวอีกชนิดหนึ่งเรียกว่าอุคติตัญญูหรือเรียกว่าดอกบัวที่บานแล้วเมื่อได้ฟังธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าก็ได้สำเร็จโดยฉับพลันเหมือนกันกับตาฤาษี500 คนตาฤาษี500 คนนั้น8 เดือนเขาจะอยู่ป่าหิมพานต์4 เดือนเขาจะมาหาฉันอาหารตามหมู่บ้านในวันหนึ่งนั่นเขาเดินมาแล้วก็มาพักอยู่ที่ใต้ต้นไม้เทวดานั่นน่ะสถิตอยู่ที่ต้นไม้นั้นก็เนรมิตอาหารให้แก่
ท่านฤาษีทั้ง500นั้นพวกฤาษีก็คิดว่าเทวดาเนี่ยให้อาหารไม่มีตัวตนเนี่ยขอดูตัวหน่อยเถอะเทวดาก็ปรากฏตัวให้เห็นแล้วก็ถามเทวดาว่าท่านทำบุญอะไรถึงได้มาเป็นเทวดาอยู่นี่บอกว่าผมรักษาศีลอุโบสถเพียงกึ่งเดียวแล้วก็มาเกิดจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพวกฤาษีต่างๆได้ยินว่าพระพุทธเจ้าอุบัติบังเกิดแล้วหรืออุบัติบังเกิดแล้วเวลานี้อยู่ไหนอยู่ที่วัดเชตวันฤาษีทั้งหมดนั้นเหาะได้แต่ไม่ได้สำเร็จเป็นเพียงอรูปฌานเพราะฉะนั้นจึงได้เหาะไปที่พระพุทธเจ้าที่วัดพระเชตวันเมื่อเสร็จแล้วพระพุทธเจ้าก็แสดงธรรมไม่ถึง5 นาที500 องค์สำเร็จเป็นพระอรหันต์ทั้งหมดอันนี้เขาเรียกว่าอุคติตัญญูผู้ที่ได้สะสมพลังจิตมาพอแล้วยังเหลือแต่ว่าจะต้องแสงพระอาทิตย์เท่านั้นดอกบัวก็จะพลันบานสัพพะปาปัสสะอาการนังพระพุทธเจ้าสอนว่าอย่าทำบาปทั้งปวงกุศลสูปสัมปดาจงบำเพ็ญกุศลให้ถึงพร้อมสัจจิตะปริโยทปนังการทำจิตใจให้สงบผ่องใสเอตังพุทธานาสาสนังนี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้าในวันมาฆบูชาคือวันที่พระอรหันต์1,250 องค์เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าโดยไม่ได้นัดหมายกันในเวลาตอนบ่ายพระพุทธเจ้าเห็นว่าพระอรหันต์ถึง 1,250 องค์ที่จะมาประชุมกันนั้นจะมีครั้งเดียวเท่านั้นในพุทธกาลพระองค์จึงได้ทรงแสดงย่อธรรมทั้งหมด 84,000 พระธรรมขันธ์ว่าละบาปทำบุญแล้วก็ทำจิตใจให้ผ่องใสการทำจิตใจให้ผ่องใสนั้นก็คือการดำเนินตามมรรค8แล้วก็หาวิธีการที่จะทำสมาธินี้ให้เกิดขึ้นจนกระทั่งสามารถสะสมพลังจิตนี้ให้สมบูรณ์บริบูรณ์ท่านทั้งหลายไม่ต้องใจร้อนบางคนคิดอยากจะสำเร็จนั่งซะหามรุ่งหามค่ำก็ยิ่งไม่สำเร็จใหญ่ก็ยิ่งจะเกิดความวิปลาสขึ้นมาพยายามกระทำไปตามสมควรเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาให้มีครูให้มีอาจารย์แนะนำสั่งสอนให้เพราะว่าการที่ไปทำเองนั้นได้ผลเหมือนกันแต่ว่าได้ผลน้อยอาจจะมีโทษก็ได้การที่ทำสมาธิด้วยตนเองไม่ต้องมีครูมีอาจารย์ก็เหมือนกันกับคนที่เป็นไข้หรือป่วยรักษาตัวเองไม่ไปหาหมอมารักษาจะกินยาควินินแล้วกินแอสไพรินก็ล่อเข้าไปตั้งเกือบ100 เม็ดทีเดียวก็ตายไปแล้วจะมีอายุต่อไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเมื่อป่วยขึ้นมาก็ต้องหาหมอก็จะมาวินิจฉัยโรคเราก็สามารถรับประทานยาถูกต้องชีวิตก็ยืนยาวฉันใดก็ฉันนั้นการที่เราจะทำสมาธิเราก็ต้องมีครูมีอาจารย์คอยแนะนำว่าอันนี้คือเบื้องต้นอันนี้คือท่ามกลางอันนี้คือที่สุดอันนี้คือปฐมฌานนี่คือทุติยฌานอันนี้คือตติยฌานนี่คือจตุตฌานอันนี้คืออาขานัญจายตนะอกิญจัญญายตนะวิญญาณัญจายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะอันนี้คือสมถะอันนี้คือวิปัสสนาทำเท่านี้ทำอย่างนี้อาจารย์ก็จะแนะนำให้ในที่สุดแทนที่เราจะล่าช้าแต่เราก็เกิดได้บรรลุเร็วขึ้นหรือถ้าหากว่าเรายังไม่บรรลุในปัจจุบันอนาคตก็จะกลายเป็นวิปติตัญญูคือดอกบัวเสมอน้ำ
และหากว่าเราทำได้เต็มที่ก็จะกลายเป็นอุคติตัญญูเมื่อได้ฟังธรรมของสัตบุรุษเช่นพระพุทธเจ้าเป็นต้นก็จะได้บรรลุพระอรหันต์เทศนาวสาเนอาวสานการเป็นที่จบลงแห่งพระธรรมเทศนาขออวยพรให้ท่านทั้งหลายจงประสบด้วยอายุวนะสุขภละอโลคยาปฏิภาณธนสารสมบัติพิพัฒนมงคลชนมาสุขทุกประการจงมีบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายสมทั้งในที่ได้แสดงมาเอวังก็มีด้วยประการฉนี้